คุณทนได้ไหมครับถ้าต้องตกเป็นทาสรับใช้ศัตรูที่ฆ่าบิดาของคุณ คุณทนได้ไหมครับถ้าต้องกินอุจจาระของศัตรูเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดี วันนี้เราจะไปสัมผัสกับความอดทนที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อกษัตริย์ผู้แพ้สงครามยอมละทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกอย่างเพื่อรอคอยโอกาสในการขย่ำคอหอยศัตรูเพียงครั้งเดียวเรื่องราวของชายผู้นอนบนฟืนชิมดีขมและสตรีผู้มีความงามทำลายล้างอาณาจักรกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 15 นอนบนฟืนชิมดีขมสุดยอดความอดทนของโกเจียนและนางนกต่อไซสีท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้เห็นความบ้าคลั่งของความแค้นในแคว้นอู่ที่กระทำต่อแคว้นฉูไปแล้วดินแดนภาคใต้ของแผ่นดินจงหยวนในยุคชุนชิวก็ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกแห่งความหวาดผวากษัตริย์เหอละวีแห่งแคว้นอู่ผู้ซึ่งก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ด้วยมีดสั้นและสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยสติปัญญาของซุนวูและอูจือซูบัดนี้ได้กลายเป็นเจ้าธิราชผู้ทรงอำนาจที่สุดแว่นแคว้นน้อยใหญ่ต่างพากันส่งเครื่องบรรณาการมาถวายไม่มีใครกล้าสบพระเนตรของพยัคฆ์แห่งตะวันออกองค์นี้อีกต่อไปแต่ท่านผู้ฟังครับธรรมชาติของอำนาจนั้นมีสัจธรรมที่น่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งเมื่อมนุษย์ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดที่ไม่มีใครกล้าทัดทานอีโก้และความหยิ่งพยองจะเข้ามาบดบังสายตาทำให้มองข้ามภัยคุกคามเล็กๆที่กำลังก่อตัวขึ้นในเงามืดกษัตริย์เหอละวีเริ่มหลงระเริงในความยิ่งใหญ่ของตนเองพระองค์ลืมไปว่าทหารที่เก่งกาจที่สุดก็ยังมีวันเหนื่อยล้าและดาบที่คมที่สุดหากนำไปฟันหินผาซ้ำๆก็ย่อมมีวันบิ่นงอและภัยคุกคามที่ว่านั้นไม่ได้มาจากมหาอำนาจในภาคกลางเลยครับแต่มันมาจากแว่นแคว้นเพื่อนบ้านทางทิศใต้ที่อยู่ติดกันเพียงแค่ข้ามแม่น้ำแคว้นนั้นมีชื่อว่าแคว้นเย่ครับแคว้นเย่เป็นดินแดนที่ลึกลับและเต็มไปด้วยอันตรายภูมิประเทศเต็มไปด้วยป่าดงดิบและแม่น้ำลำคลองชาวเย่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากชาวจีนภาคกลางอย่างสิ้นเชิงพวกเขาตัดผมสั้นสักลวดลายตามร่างกายเพื่อพรางตัวในป่าและที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาเชี่ยวชาญการหล่อดาบและการต่อสู้ระยะประชิดเป็นเลิศหากแคว้นอู่มีกองทัพรถม้าที่ทรงพลังแคว้นเย่ก็มีนักรบกองโจรที่เคลื่อนไหวได้รวดเร็วดุจพูดผีรอยร้าวระหว่างอู่และเย่เป็นความขัดแย้งที่สะสมมานานและเมื่อแคว้นอู่จัดการแคว้นฉู่จนราบคาบแล้วเป้าหมายต่อไปของกษัตริย์เหอละวีจึงเป็นการหันมาบดขยี้แคว้นเย่ให้สิ้นซากเพื่อลบเสี้ยนหนามชิ้นสุดท้ายนี้ทิ้งเสียโอกาสทองมาถึงเมื่อกษัตริย์อวินฉางแห่งแคว้นเย่ได้สวรรคตลงและผู้ที่ขึ้นมาสืบบัลลังก์คือองค์ชายหนุ่มนามว่าโกเจียนแคว้นเย่กำลังอยู่ในช่วงผลัดแผ่นดินและไว้ทุกข์กษัตริย์เหอละวีเห็นดังนั้นก็แสยะยิ้มด้วยความกระหยิ่มใจพระองค์มองว่านี่คือจังหวะที่แคว้นเย่อ่อนแอที่สุดจึงมีราชองค์การให้ระดมพลครั้งใหญ่เพื่อเตรียมยกทัพไปตีแคว้นเย่ทันทีอูจือซูอัครมหาเสนาบดีผู้เจนจบรีบก้าวออกมากราบทูลทัดทานทันทีว่าต้าหวางการยกทัพไปตีแคว้นที่กำลังไว้ทุกข์เป็นการกระทำที่ผิดต่อหลักฟ้าดินจะทำให้ทหารเย่รวมใจกันสู้ตายด้วยความแค้นขอต้าหวางโปรดระงับการศึกครั้งนี้ไว้ก่อนเถิดแต่กษัตริย์เหอละวีในยามนี้ไม่ใช่กษัตริย์หนุ่มผู้ถ่อมตนอีกต่อไปแล้วครับพระองค์ตวาดอูจือซูว่าแคว้นเย่เป็นเพียงแคว้นเล็กๆหากข้าไม่ฉวยโอกาสนี้บดขยี้พวกมันจะต้องรอให้พวกมันปีกกล้าขาแข็งหรืออย่างไรข้าจะขอนำทัพหลวงไปเด็ดหัวโกเจี้ยนด้วยมือข้าเองหายนะเริ่มนับถอยหลังกษัตริย์เหอละวียกทัพใหญ่มุ่งหน้าลงใต้ข้ามแม่น้ำไปประจันหน้ากันที่สมรภูมิซุยหลี่ทั้งฝั่งแคว้นเย่กษัตริย์โกเจี้ยนจึงปรึกษากับยอดกุนซือคู่กายนามว่าฟ้าหลี่ฟ้าหลี่เสนอสุดยอดกลยุทธ์สงครามจิตวิทยาที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดซึ่งไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนในประวัติศาสตร์การรบครับวันนั้นที่สมรภูมิซุยหลี่กองทัพอู่จัดรูปขบวนอย่างสง่างาม
แต่สิ่งที่ปรากฏออกมาจากฝั่งแคว้นเย่กลับทำให้ทหารอูทุกคนต้องตกตะลึงจนขนลุกสู้แทนที่จะเป็นทหารราบถือดาบวิ่งเข้ามาปะทะกองทัพเย่กลับส่งนักโทษประหารจำนวน3 แถวเดินเปลือยท่อนบนก้าวออกมายืนอยู่ตรงกลางสมรภูมิทหารอูมองหน้ากันด้วยความหุ่นงงและในวินาทีนั้นเองเสียงกลองรบของแคว้นเย่ก็ดังกังวานขึ้นเป็นจังหวะตึงตึงตึงนักโทษประหารแถวแรกก็พร้อมใจกันชักดาบสั้นออกมาแล้วปาดคอตนเองพร้อมกันจนเลือดพุ่งกระฉูดร่างของพวกเขาล้มลงดิ้นทุรนทุรายจมกองเลือดต่อหน้าต่อตาทหารอูยังไม่ทันที่ทหารอูจะได้ดึงสติกลับมานักโทษประหารแถวที่2ก็ก้าวเดินข้ามศพเพื่อนแล้วชักดาบออกมาเชือดคอตนเองตายตามไปอีกแถวตามด้วยแถวที่3ที่ทำเช่นเดียวกันกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วภาพการฆ่าตัวตายหมู่ที่บ้าคลั่งนี้สร้างความสยดสยองและสั่นประสาทกองทัพอูอย่างรุนแรงที่สุดครับทหารอูที่เคยห้าวหาญบัดนี้ขวัญกระเจิงมือที่จับหอกดาบเริ่มสั่นเทาพวกเขาเริ่มคิดในใจว่านี่ตนเองกำลังสู้กับกองทัพปีศาจอยู่หรืออย่างไรในจังหวะที่กองทัพอูกำลังตกอยู่ในสภาวะช็อกนั่นเองโกเจี้ยนก็สั่งบุกทะลวงเข้าโจมตีอย่างเต็มกำลังทหารเยลพุ่งตัวเข้าใส่ด้วยความรวดเร็วดุจเงาฟาดฟันทะลุเกราะของทหารอูที่กำลังเสียขวัญกษัตริย์เหอลูหวีพยายามตะโกนสั่งการให้ทหารตั้งแถวรับมือแต่เสียงของพระองค์ถูกกลืนหายไปในความโกลาหลและในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเองขุนพลร่างใหญ่นามว่าหลิงกูฝูก็ฝ่าวงล้อมเข้ามาหลิงกูฝูเงื้อหอกยาวในมือแล้วแทงสวนเข้าใส่กษัตริย์เหอลูวีอย่างสุดแรงกษัตริย์เหอลูวีเบี่ยงตัวหลบได้ทันแต่ปลายหอกกลับเฉือนเข้าที่หัวแม่เท้าและหลังเท้าของพระองค์อย่างจังเลือดสีสดสาดกระเซ็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดและล้มลงบนรถม้าศึกกองทัพอู่พ่ายแพ้ยับเยินต้องถอยทัพหนีตายกลับแคว้นอู่อย่างทุลักทุเลท่านผู้ฟังครับในยุคชุนชิวเมื่อ 2,500 ปีก่อนการมีแผลเปิดขนาดใหญ่และต้องเดินทางรอนแรมท่ามกลางโคลนตมมันคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงครับเมื่อถอยกลับมาถึงแคว้นแผลที่เท้าของกษัตริย์เหอลูวีก็เกิดการติดเชื้ออย่างรุนแรงนิ้วเท้าเน่าเปื่อยบวมเป่งพิษบาดแผลลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดกษัตริย์ผู้เคยทรงอำนาจบัดนี้ต้องนอนร้องครวญครางด้วยความทรมานแสนสาหัสอยู่บนเตียงปฐมพยาบาลหมอหลวงเก่งกาจแค่ไหนก็ไม่อาจยื้อชีวิตที่สวรรค์เรียกคืนได้ลมหายใจของกษัตริย์เหอลูวีแผ่วเบาลงทุกขณะพระองค์จึงรับสั่งให้เรียกตัวองค์ชายรัชทายาทนามว่าฟูชัยเข้ามาเฝ้าเป็นครั้งสุดท้ายกษัตริย์ชราใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายเอื้อมมืออันสั่นเทาไปคว้าคอเสื้อของบุตรชายดึงเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่รวยรินดวงตาเบิกกว้างทอประกายแห่งความแค้นที่ฝังลึกพระองค์เค้นเสียงถามบุตรชายด้วยประโยคที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ว่าฟูชัยเจ้าจะลืมความแค้นที่โกเจี้ยนเป็นผู้สังหารพ่อของเจ้าหรือไม่ฟูชัยสยักสะอื้นก้มศีรษะโขกกับพื้นจนเลือดซึมแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวว่าข้าน้อยฟูชัยขอสาบานต่อฟ้าดินแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดข้าน้อยจะไม่มีวันลืมหนี้เลือดนี้เป็นอันขาดข้าจะต้องตัดหัวโกเจี้ยนมาเส้นไหว้เสด็จพ่อให้จงได้กษัตริย์เหอลูวีได้ยินคำสาบานนั้นก็ผุดรอยยิ้มที่มุมปากแล้วสิ้นลมหายใจไปในทันทีปิดตำนานกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความพ่ายแพ้ที่ไร้เกียรติที่สุดกษัตริย์องค์ใหม่ฟูชัยเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานแต่สิ่งที่ทำให้ฟูชัยน่ากลัวที่สุดคือวิธีการบ่มเพาะความแค้นของพระองค์ครับฟูชัยไม่ยอมให้การเวลามาลบเลือนความพยาบาทได้พระองค์จึงสร้างระบบเตือนความจำที่โหดร้ายที่สุดขึ้นมาทุกครั้งที่ฟูชัยเดินเข้าหรือออกจากห้อง
ทหารองครักษ์จะต้องตะโกนเรียกชื่อพระองค์ด้วยเสียงอันดังลั่นว่าฟูชัยเจ้าลืมความแค้นที่แคว้นเยเวนผู้สังหารบิดาของเจ้าแล้วหรือและทุกครั้งที่ได้ยินฟูชัยจะต้องหยุดเดินหันหน้าไปหาทหารแล้วตะโกนตอบกลับไปพร้อมกับน้ำตาแห่งความเครียดแค้นว่าไม่ข้ายังไม่ลืมและข้าจะไม่มีวันลืมลองจินตนาการดูสิครับการถูกตอกย้ำความเจ็บปวดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่ามันคือการสะกดจิตตัวเองให้จมปลักอยู่ในห้วงลึกของความพยาบาทฟูชัยเปลี่ยนความเศร้าโศกให้กลายเป็นพลังงานอันมหาศาลพระองค์ละทิ้งความสุขสบายสวมชุดเกราะตลอดเวลาออกไปฝึกซ้อมการรบอย่างหนักหน่วงตั้งแต่เช้าจรดเย็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของกษัตริย์หนุ่มได้แพร่กระจายราวกับโรคติดต่อทำให้ทหารแคว้นอู่ทั้งกองทัพฮึกเหิมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอู่จือซูที่มองดูการเติบโตของฟูชายก็รู้สึกปลาบปลื้มยิ่งนักภายในเวลาเพียงไม่ถึง3 ปีกองทัพแคว้นอู่ก็ฟื้นคืนชีพกลับมายิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมพร้อมที่จะพุ่งทะยานลงใต้เพื่อบานคอกูเจี้ยนแล้วพายุแห่งสงครามและความแค้นกำลังจะพัดกระหน่ำแผ่นดินใต้อีกระลอกครับแต่คราวนี้มันจะไม่ใช่แค่การเอาชนะในสนามรบแต่มันจะเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้จมดินกษัตริย์กูเจี้ยนจะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่โลกต้องจารึกไปอีกนานแสนนานในตอนต่อไปครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่กษัตริย์ฟูชัยแห่งแคว้นอู่ได้เปลี่ยนความโศกเศร้าจากการสูญเสียบิดาให้กลายเป็นพลังแค้นที่ขับเคลื่อนกองทัพอย่างบ้าคลั่งข่าวการซ่องสุมกำลังพลและการฝึกปรืออาวุธที่ดุดันของแคว้นอู่ก็ได้ลอยข้ามแม่น้ำไปเข้าหูกษัตริย์โกเจี้ยนแห่งแคว้นเย่จนได้ครับในเวลานั้นโกเจี้ยนยังคงเป็นกษัตริย์หนุ่มที่กำลังฮึกเหิมและหลงระเริงกับชัยชนะในอดีตพระองค์มองว่าครั้งหนึ่งพระองค์เคยใช้กลยุทธ์ส่งนักโทษไปปาดคอตัวเองจนทำให้กษัตริย์เหอลูวีผู้เกรียงไกรต้องพ่ายแพ้จนสิ้นพระชนม์มาแล้วฉะไหนเลยจะต้องไปหวาดกลัวกับฟูชัยซึ่งเป็นเพียงลูกนกที่เพิ่งจะหัดบินโกเจี้ยนจึงมีความคิดที่จะชิงลงมือเป็นฝ่ายบุกโจมตีแคว้นอู่ก่อนเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้กองทัพอู่จัดกระบวนทัพได้เสร็จสมบูรณ์แต่ความขลาดเขลาของผู้นำมักจะถูกมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดโดยกุนซือผู้ปราดเปรื่องเสมอครับฟ้าหลี่ยอดเสนาธิการคู่พระทัยของกัวเจี้ยนรีบก้าวออกมากราบทูลคัดค้านอย่างสุดกำลังฟ้าหลี่เตือนสติกัวเจี้ยนว่าต้าหวางตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ชัดเจนว่ากองทัพที่น่ากลัวที่สุดคือกองทัพที่ขับเคลื่อนด้วยความโศกเศร้าและความแค้นบัดนี้ทหารแคว้นอู่ทุกคนล้วนมีไฟพยาบาทสุมอยู่ในอกหากเรายกทัพไปปะทะในยามนี้ก็เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้งในกองเพลิงขอต้าหวางโปรดระงับความใจร้อนและสั่งให้ทหารตั้งรับรักษาพรมแดนอย่างแน่นหนาก่อนเถิดแต่ท่านผู้ฟังครับอีโก้ของคนหนุ่มที่เคยชนะศึกใหญ่มานั้นมันเป็นกำแพงที่หนาทึบจนคำเตือนใดๆก็ไม่อาจเจาะทะลุได้โกเจี้ยนไม่ยอมฟังคำทัดทานของฟ้าหลี่แม้แต่น้อยพระองค์ยืนกรานที่จะจัดเตรียมกองทัพใหญ่ของแคว้นเย่เคลื่อนพลข้ามแม่น้ำมุ่งหน้าไปประจันหน้ากับกองทัพอู่ที่สมรภูมิฟูเจียวทันทีเมื่อกองทัพของทั้งสองแคว้นมาเผชิญหน้ากันที่ฟูเจียวสิ่งที่กษัตริย์โกเจี้ยนคาดหวังว่าจะได้เห็นคือกองทัพอู่ที่หวาดกลัวและเสียขวัญเหมือนในอดีตแต่ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้โกเจี้ยนและทหารเย่ทุกคนต้องขนลุกสู้ด้วยความสยดสยองครับกองทัพแคว้นอู่ภายใต้การนำของกษัตริย์ฟูชัยและอู่จือซูไม่ได้ยืนรอดูท่าทีใดๆเลยทันทีที่เสียงกลองรบดังขึ้นทหารอู่นับหมื่นนายก็พุ่งทะยานเข้าใส่กองทัพเย่ราวกับฝูงปีศาจร้ายที่หลุดมาจากขุมนรกพวกเขาไม่สนใจกลยุทธ์หลอกล่อใดๆของแคว้นเย่อีกต่อไปทหารอู่ทุกคนยอมทิ้งโล่ป้องกันตัวแล้วใช้มือทั้งสองข้างจับดาบฟาดฟันศัตรูอย่างบ้าคลั่งแม้จะถูกหอกของทหารเย่แทงทะลุร่าง
ทหารอูก็ยังฝืนดึงร่างตัวเองเข้าไปข้างหน้าเพื่อใช้ดาบฟันคอศัตรูให้ตายตกไปตามกันมันไม่ใช่การทำสงครามตามปกติครับแต่มันคือการแลกเลือดเพื่อระบายความแค้นสมรภูมิฟูเจียวกลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่กองทัพเย่ถูกบดขยี้จนแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีกลยุทธ์ทุกอย่างที่โกเจี้ยนเตรียมมาพังทลายลงในพริบตากองทัพเย่แตกพ่ายยับเยินทหารล้มตายเกลื่อนกราดราวกับใบไม้ร่วงเลือดสีแดงฉานไหลย้อมผืนดินจนกลายเป็นแอ่งโคลนสีเลือดโกเจี้ยนเห็นสถานการณ์จวนตัวจึงต้องรีบสั่งถอยทัพหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตพระองค์พาทหารที่เหลือรอดเพียงหยิบมือเดียวประมาณ 5,000 คนหลบหนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาไขว้จีซึ่งเป็นภูเขาที่แห้งแล้งและห่างไกลกษัตริย์ฟูชัยเมื่อเห็นศัตรูหนีขึ้นเขาก็สั่งให้กองทัพอู่นับแสนนายตีวงล้อมภูเขาไขว้จีเอาไว้อย่างแน่นหนาทุกซอกทุกมุมปิดกั้นเส้นทางลำเลียงเสบียงและแหล่งน้ำทั้งหมดหมายมั่นปั้นมือว่าจะปล่อยให้โกเจี้ยนและทหารเย่อดตายอยู่บนนั้นหรือไม่ก็ต้องลงมาคุกเข่ายอมจำนนให้พระองค์สับเป็นชิ้นๆท่านผู้ฟังครับบรรยากาศบนยอดเขาไขว้จีในเวลานั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและน่าเวทนาที่สุดกษัตริย์โกเจี้ยนผู้เคยหยิ่งพยองบัดนี้ต้องมานั่งคุดคู้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่หนาวเหน็บทอดพระเนตรมองดูทหารของพระองค์ที่กำลังอดอยากหิวโหยบาดเจ็บและรอคอยความตายอย่างช้าๆเสียงร้องครวญครางของทหารที่พิษบาดแผลกำเริบดังก้องไปทั่วหุบเขามันเปรียบเสมือนเข็มนับพันเล่มที่ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของกษัตริย์หนุ่มโกเจี้ยนตระหนักแล้วว่าความอวดดีของพระองค์ได้นำพาแว่นแคว้นมาสู่จุดจบความละอายใจและความรู้สึกผิดท้าโถมเข้าใส่จนพระองค์แทบจะเสียสติโกเจี้ยนลุกขึ้นยืนชักดาบประจำกายออกมาแววตาของพระองค์เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวแห่งความตายพระองค์ตรัสกับเหล่าขุนนางและภรรยาที่เหลือรอดอยู่ว่าแผ่นดินเย่ต้องมาพินาศเพราะความโง่เขลาของข้าไม่มีหน้าจะอยู่ดูโลกนี้อีกต่อไปข้าจะขอปลิดชีพตนเองบนยอดเขานี้เพื่อรักษาเกียรติยศสุดท้ายของกษัตริย์ไม่ยอมตกเป็นเฉลยให้ศัตรูย่ำยีอย่างเด็ดขาดในจังหวะที่คมดาบกำลังจะจ่อเข้าที่ลำคอของโกเจี้ยนนั่นเองมือของใครคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจับด้ามดาบเอาไว้แน่นจนเลือดไหลซึมบุรุษผู้นั้นคือฟ้าหลี่กุนซือผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้านายแม้ในยามที่มืดมิดที่สุดฟ้าหลี่ดึงดาบออกจากมือของโกเจี้ยนแล้วคุกเข่าลงกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่ดุดันแต่เต็มไปด้วยน้ำตาว่าตาหวางการปาดคอตนเองตายเพื่อรักษาเกียรติยศนั้นมันใช้ความกล้าหาญเพียงแค่ชั่ววูบเดียวเท่านั้นใครๆก็ทำได้แต่การมีชีวิตอยู่เพื่อแบกรับความอัปยศอดสูแบกรับคำด่าทอของชาวโลกเพื่อรอคอยโอกาสกอบกู้แผ่นดินต่างหากที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างแท้จริงหากต้าหวางตายไปในตอนนี้แคว้นเย่จะสูญสิ้นไปตลอดกาลประชาชนของต้าหวางจะกลายเป็นทาสไปชั่วลูกชั่วหลานต้าหวางทนรับความจริงข้อนี้ได้หรือคำพูดของฟ้าหลี่ทำให้โกเจี้ยนชะงักงันพระองค์ซุดตัวลงนั่งแล้วร้องให้โฮออกมาอย่างไม่อายใครโกเจี้ยนถามฟ้าหลี่ว่าแล้วเราจะทำอย่างไรได้ในเมื่อทหารอู่ล้อมเราไว้หมดแล้วทางรอดเดียวของเราคือสิ่งใดกันเวลานั้นเองบวนจ้งคุณนางใหญ่อีกคนหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตและจิตวิทยาก็กล้าออกมาและเสนอแผนการที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของกษัตริย์ทุกคนบวนจ้งกราบทูลว่าตาหวางหนทางรอดเพียงหนึ่งเดียวในตอนนี้คือการยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขเราจะต้องส่งทูตนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เหลืออยู่พร้อมกับหญิงงามไปติดสินบนปัวผีอัครเสนาบดีอีกคนของแคว้นอู่ให้ปัวผีช่วยพูดเกลี้ยกล่อมกษัตริย์ฟูชัยให้ไว้ชีวิตต้าหวางแต่เงื่อนไขสำคัญที่สุดที่จะทำให้กษัตริย์ฟูชัยยอมรับการสวามิภักดิ์คือต้าหวางจะต้องสละราชสมบัติมอบแผ่นดินเย่ให้เป็นเมืองขึ้นของอู่และที่สำคัญต้าหวางและพระมเหสีจะต้องเดินทางไปที่แคว้นอู่เพื่อตกเป็นทาสรับใช้เป็นคนเลี้ยงม้าให้แก่กษัตริย์ฟูชัยเพื่อให้พระองค์ได้เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของต้าหวางจนกว่าจะพอใจ
ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความรู้สึกของโกเจียนในวินาทีนั้นดูสิครับชายผู้เป็นถึงกษัตริย์เป็นดั่งสมมุติเทพที่ประชาชนกราบไหว้ต้องลดตัวลงไปเป็นทาสรับใช้ศัตรูต้องไปคอยตักน้ำอาบน้ำให้ม้าและต้องคอยก้มหน้ายอมรับการด่าทอทุบตีจากคนที่พระองค์เคยฆ่าพ่อของเขาความอัปยศนี้มันหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าความตายหลายร้อยเท่ามันคือการฝืนธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรักเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองโกเจียนนั่งหลับตานิ่งเงียบไปเนิ่นนานภายในใจของพระองค์เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างทิฏฐิมานะและความรอดของแว่นแคว้นภาพของประชาชนชาวเย่ที่ถูกกดขี่ลอยขึ้นมาในหัวในที่สุดโกเจียนก็ลืมตาขึ้นแววตาของพระองค์ไม่มีความหวาดกลัวหรือความหยิ่งยโสเหลืออยู่อีกต่อไปมีเพียงความเย็นเยียบที่ดำดิ่งลึกลงไปสุดขั้วหัวใจโกเจียนถอดมงกุฎกษัตริย์ออกจากศีรษะปลดเสื้อคลุมผ้าไหมมังกรอันสูงสักออกแล้วหันไปหยิบเสื้อผ้าหยาบๆสีหม่อๆของชาวบ้านธรรมดามาสวมใส่แทนพระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ทรงพลังว่าข้าเข้าใจแล้วเพื่อรักษาลมหายใจของแคว้นเย่เอาไว้ข้าโกเจียนจะขอยอมละทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นคนข้าจะไปเป็นทาสข้าจะไปเป็นสุนัขรับใช้ให้ฟูชัยเหวินจ้งเจ้าจงรีบนำทรัพย์สินไปติดสินบนปัวผีเถิดส่วนฟ้าหลี่เจ้าจะต้องติดตามข้าไปตกระกำลำบากที่แคว้นอู่ด้วยกันนี่คือจุดเริ่มต้นของการยอมแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับเมื่อเหวินจ้งนำทรัพย์สมบัติและหญิงงามลอบลงจากเขาไปติดสินบนปัวผีได้สำเร็จปัวผีผู้เห็นแก่เงินก็รีบเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟูชัยและใช้ฝีปากอันยอดเยี่ยมเกลี้ยกล่อมจนฟูชัยใจอ่อนปัวผีอ้างว่าการประหารโกเจี้ยนนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่การจับกษัตริย์ศัตรูมาจูงม้าให้ต้าหวางเป็นการประกาศศักดาที่ยิ่งใหญ่กว่าและจะทำให้แว่นแคว้นอื่นหวาดกลัวแคว้นอูไปชั่วกาลนานแม้อูจือซูจะคัดค้านหัวชนฝาร้องเตือนฟูชัยว่าการปล่อยโกเจี้ยนรอดชีวิตไปก็เหมือนการปล่อยเสือเข้าป่าแต่ฟูชัยที่กำลังหลงระเริงในอำนาจและคำป้อยยอของปัวผีก็ไม่รับฟังคำเตือนอีกต่อไปฟูชัยมีราชองค์การยอมรับการจำนนของแคว้นเย่โดยมีข้อแม้ว่าโกเจี้ยนมเหสีและฟ้านหลี่ต้องเดินทางมาเป็นทาสที่แคว้นอูในทันทีภาพการเดินลงจากยอดเขาไขว้จีของโกเจี้ยนเป็นภาพที่สะเทือนใจชาวเย่ทั้งแผ่นดินประชาชนและทหารที่รอดชีวิตต่างพากันคุกเข่าร้องไห้ระงมอยู่ริมทางโกเจี้ยนไม่ได้หันกลับไปมองแผ่นดินเกิดเลยแม้แต่น้อยพระองค์เดินก้มหน้ามือถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนมุ่งหน้าเข้าสู่แดนศัตรูด้วยหัวใจที่บอบช้ำที่สุดแต่ท่านผู้ฟังครับกษัตริย์ฟูชัยและชาวแคว้นอูหารู้ไม่ว่าภายใต้ใบหน้าที่โศกเศร้าและท่าทีที่ยอมจำนนของกัวเจี้ยนนั้นมีปีศาจแห่งความแค้นที่แสนเย็นชาและอดทนที่สุดซ่อนตัวอยู่การเป็นทาสรับใช้ของกัวเจี้ยนไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวแต่มันคือจุดเริ่มต้นของแผนการล้างแค้นที่ใช้เวลายาวนานนับ10 ปีแผนการที่ต้องแลกมาด้วยความทรมานที่ฝืนขีดจำกัดของมนุษย์การกระทำที่วิปริตและขยะแขยงที่สุดเพื่อซื้อความไว้วางใจจากศัตรูกำลังจะเกิดขึ้นในคอกม้าของแคว้นอูโกเจี้ยนจะทนรับความอัปยศนี้ได้อย่างไรและตำนานของการนอนบนฟืนชิมดีขมมีที่มาอย่างไรเตรียมตัวรับฟังความเข้มข้นที่บีบคั้นหัวใจที่สุดได้ในพาร์ท 3ครับผม ท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงชีวิตที่ต้องร่วงหล่นจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงสู่นรกขุมที่ลึกและมืดมิดที่สุดดูสิครับเมื่ออดีตกษัตริย์ผู้เคยนั่งตระหง่านอยู่บนบัลลังก์ทองคำมีข้าราชบริพารคอยก้มหัวปรนนิบัติพัดวีต้องถูกล่ามโซ่ตรวนที่มือและเท้าเดินด้วยเท้าเปล่าเข้าสู่เมืองหลวงของแคว้นอูในฐานะเฉลยศึกกษัตริย์โกเจี้ยนพระมเหสีและฟ้านหลี่ยอดกุนซือ
ถูกส่งตัวไปกักขังให้อยู่ในกระท่อมศิลาซอมซ่อซึ่งตั้งอยู่ติดกับสุสานของอดีตกษัตริย์เหอหลู่วีและอยู่ประชิดกับคอกม้าหลวงของแคว้นอู่หน้าที่ของพวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่การเป็นนักโทษที่ถูกขังเอาไว้เฉยๆนะครับแต่พวกเขาต้องทำงานเป็นทาสชั้นต่ำที่สุดนั่นคือการเป็นคนเลี้ยงม้าและทำความสะอาดคอกม้าให้แก่ศัตรูทุกเช้าตรู่ในขณะที่อากาศยังคงหนาวเหน็บโกเจี้ยนในชุดผ้าป่านหยาบๆที่ขาดรุ่งริ่งต้องตื่นขึ้นมาหาบน้ำอาบน้ำให้ม้าและใช้มือเปล่าๆกอบโกยเศษอุจจาระม้าไปทิ้งพระมเหสีผู้เคยสวมใส่ผ้าไหมชั้นดีตระการตาต้องมานั่งทอผ้าหามรุ่งหามค่ำและซักล้างเสื้อผ้าให้แก่บรรดาทหารยามส่วนฟ้านหลี่ผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศก็ต้องคอยเข้าป่าหาฟืนและทำอาหารประทังชีวิตให้แก่เจ้านายทั้งสองเวลาที่กษัตริย์ฟูชัยจะเสด็จออกไปล่าสัตว์โกเจี้ยนจะต้องเดินนำหน้ารถม้าศึกคอยจูงม้าและคุกเข่าก้มหลังให้ฟูชัยเหยียบเพื่อก้าวขึ้นรถม้าท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและก้อนหินที่ชาวเมืองแคว้นอู่ปาใส่เพื่อประจานความตกต่ำของอดีตกษัตริย์แคว้นเว่ท่านผู้ฟังครับความเจ็บปวดจากการทำงานหนักทางร่างกายนั้นยังพอทนได้แต่ความทรมานทางจิตใจที่ถูกย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกเมื่อเชื่อวันนั้นมันสาหัสเสียจนแทบจะทำให้คนปกติกลายเป็นบ้าได้เลยครับแต่โกเจี้ยนกลับแสดงความอดทนที่เหนือมนุษย์ปุถุชนพระองค์ไม่เคยปริปากบ่นไม่เคยร้องไห้ฟูมฟายและไม่เคยแสดงสีหน้าโกรธแค้นออกมาให้ใครเห็นทุกครั้งที่พบหน้าฟูชัยโกเจี้ยนจะคุกเข่าหมอบกราบอย่างนอบน้อมที่สุดเรียกฟูชัยว่านายเหนือหัวและเรียกตัวเองว่าสุนัขรับใช้ผู้ต่ำต้อยความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ทำได้แนบเนียนเสียจนกษัตริย์ฟูชัยเริ่มรู้สึกตายใจและเกิดความเวทนาสงสารทว่าในราชสำนักแคว้นอู่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มองทะลุหน้ากากอันน่าสมเพชนี้คนผู้นั้นคืออู่จื่อซูครับอู่จื่อซูรู้ดีว่าธรรมชาติของกษัตริย์ที่ยอมทนแบกรับความอัปยศอดสูได้ถึงเพียงนี้ย่อมซ่อนความทะเยอทะยานและไฟแค้นที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเอาไว้เขาพยายามกราบทูลกษัตริย์ฟูชัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้รีบประหารโกเจี้ยนทิ้งเสียตั้งแต่วันนี้อย่าได้หลงเชื่อการแสดงละครของคนแพ้เป็นอันขาดแต่ฟูชัยที่หลงระเริงในบารมีของตนเองก็ไม่ฟังแถมยังมีปัวผีคุณนางกังฉินที่รับสินบนจากแคว้นเว่ไปอย่างมหาศาลคอยพูดยุยงเข้าข้างโกเจี้ยนอยู่ตลอดเวลาทำให้โกเจี้ยนสามารถเอาชีวิตรอดผ่านฤดูกาลอันโหดร้ายไปได้ปีแล้วปีเล่าเวลาผ่านไปล่วงเข้าสู่ปีที่3โอกาสทองที่ฟ้านหลี่และโกเจี้ยนเฝ้ารอคอยก็มาถึงครับเมื่อกษัตริย์ฟูชัยเกิดล้มป่วยลงอย่างหนักด้วยโรคประหลาดอาการทรุดหนักจนไม่สามารถลุกจากแท่นบรรทมได้หมอหลวงที่เก่งกาจที่สุดในแคว้นก็ไม่อาจวินิจฉัยโรคและรักษาให้หายได้ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วราชสำนักว่ากษัตริย์ฟูชัยอาจจะไม่รอดชีวิตฟ้านหลี่ซึ่งเป็นผู้มีความรู้แตกฉานทั้งเรื่องการแพทย์และโหราศาสตร์ได้แอบคำนวณดวงดาวและลอบซักถามพระอาการจากนางกำนันจนวิเคราะห์และทราบความจริงว่ากษัตริย์ฟูชัยไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงแต่อย่างใดเพียงแค่อาหารเป็นพิษและธาตุในร่างกายแปรปรวนเท่านั้นอีกเพียงไม่กี่วันร่างกายก็จะฟื้นฟูและหายเป็นปกติเองเมื่อล่วงรู้ความลับข้อนี้ฟ้านหลี่จึงรีบนำความไปบอกโกเจี้ยนและเสนอสุดยอดแผนการที่จะกะซวกเข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจของศัตรูแผนการที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความขยะแขยงที่สุดในชีวิตมนุษย์ฟ้านหลี่กราบทูลว่าต้าหวางโอกาสที่เราจะได้กลับแคว้นเว่มาถึงแล้วบัดนี้ฟูชัยกำลังป่วยหนักและหวาดกลัวความตายหากต้าหวางสามารถทำให้ฟูชัยเชื่อมั่นในความจงรักภักดีได้อย่างหมดหัวใจฟูชัยจะต้องยอมปล่อยเรากลับบ้านแน่นอนและวิธีเดียวที่จะทำลายกำแพงความหวาดระแวงของฟูชัยได้จนหมดสิ้นคือต้าหวางจะต้องไปขอเข้าเฝ้าและขอชิมอุจจาระของฟูชัยเพื่อวินิจฉัยอาการป่วยครับโกเจี้ยนได้ยินดังนั้นก็ถึงกับผงะ
ใบหน้าซีดเผือดลงทันที การเป็นทาสจูงม้าว่าเลวร้ายและไร้ศักดิ์ศรีแล้ว แต่การต้องเอาอุจจาระของศัตรูที่ฆ่าทหารและย่ำยีแผ่นดินของตนเองเข้าปากมันคือการทำลายความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพื่อแผ่นดินว่าเพื่อประชาชนที่รอคอยอยู่ โกเจียนหลับตาลงกัดฟันแน่นจนกรามปูดนูนแล้วพยักหน้ารับคำวันรุ่งขึ้นโกเจียนขออนุญาตเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟูชัยที่ข้างเตียงประชวรทันทีที่ก้าวเข้าไปถึงโกเจียนก็คุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญราวกับบิดาของตนเองกำลังจะสิ้นใจพระองค์กราบทูลฟูชัยว่าข้าน้อยสุนัขรับใช้เคยศึกษาวิชาแพทย์ดั้งเดิมมาจากหมอเทวดาหากต้องการรู้ว่าอาการป่วยของนายเหนือหัวจะดีขึ้นหรือเลวลงต้องขออนุญาตชิมอุจจาระของนายเหนือหัวเพื่อตรวจดูธาตุในร่างกายพะยะค่ะทหารองครักษ์และนางกำนันในห้องต่างตกตะลึงจนอ้าปากค้างกษัตริย์ฟูชัยเองก็แทบไม่อยากเชื่อหูแต่ด้วยความที่พระองค์กำลังสิ้นหวังจึงพยักหน้าอนุญาตขันทีได้นำกระโถนที่บรรจุอุจจาระของฟูชัยมาวางลงตรงหน้าโกเจียนท่านผู้ฟังครับลองหลับตาและจินตนาการตามดูนะครับกลิ่นเหม็นคาวของเสียคลุ้งไปทั่วห้องจนหลายคนต้องเบือนหน้าหนีแต่โกเจียนกลับไม่แสดงอาการรังเกียจหรือขยักขยงแม้แต่น้อยพระองค์ใช้มือช้อนก้อนอุจจาระนั้นขึ้นมาแล้วนำเข้าปากเคี้ยวและลิ้มรสอย่างช้าๆต่อหน้าทุกสายตาในห้องบรรทมหลังจากชิมเสร็จโกเจียนก็แซงทำสีหน้าเบิกบานยินดีรีบก้มลงกราบแทบเท้าฟูชัยแล้วตะโกนด้วยเสียงอันดังว่าขอแสดงความยินดีด้วยพะยะค่ะในเหนือหัวสวรรค์ยังคงคุ้มครองแคว้นอูจากรสชาติที่ข้าน้อยได้สัมผัสอุจจาระมีรสขมและเปรี้ยวเล็กน้อยแสดงว่าธาตุในร่างกายกำลังปรับตัวเข้าสู่สภาวะสมดุลภายใน3 วันอาการประชวรของนายเหนือหัวจะทุเลาลงและภายใน7 วันจะทรงหายเป็นปกติอย่างแน่นอนพะยะค่ะและทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ฟ้าหลี่ได้คำนวณไว้ทุกประการครับเพียงไม่กี่วันต่อมากษัตริย์ฟูชัยก็มีอาการดีขึ้นจริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ฟูชัยประทับใจและซาบซึ้งในความภักดีของโกเจี้ยนอย่างหาที่สุดไม่ได้ฟูชัยคิดในใจว่าแม้แต่ลูกแท้ๆของตนเองยังรังเกียจที่จะเข้าใกล้กระโถนแต่โกเจียนผู้เป็นถึงอดีตกษัตริย์ผู้หยิ่งยโสกลับยอมกินอุจจาระของศัตรูเพื่อรักษาอาการป่วยความจงรักภักดีระดับนี้ต่อให้เป็นสุนัขที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดยังทำไม่ได้เลยโกเจียนได้สยบยอมต่อข้าอย่างราบคาบแล้วไม่มีพิษสงใดๆให้ต้องหวาดระแวงอีกต่อไปแม้อูจือซูจะบุกเข้ามาคัดค้านถึงในห้องโถงเอาศีรษะโขกพื้นจนเลือดอาบเพื่อขอร้องให้ฟูชัยประหารโกเจียนโดยเตือนสติว่าคนที่กล้ากินอุจจาระของคนอื่นได้คือคนที่อำมหิตและกล้าทำทุกอย่างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกแต่ฟูชัยก็ตวาดด่าทออูจือซูว่าไร้ความเมตตาปราณีจากนั้นฟูชัยจึงมีราชโองการปลดปล่อยโกเจียนพระมเหสีและฟ้าหลี่ให้พ้นจากความเป็นทาสและอนุญาตให้เดินทางกลับไปครองแคว้นเหยวได้ในที่สุดการยอมทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จนถึงขีดสุดได้เปิดประตูคุกให้โกเจียนได้รับอิสรภาพครับแต่เมื่อโกเจียนเดินทางกลับมาถึงแคว้นเหยวพระองค์ไม่ได้กลับไปเสวยสุขในพระราชวังที่หรูหราหรือกินอาหารรสเลิศเพื่อชดเชยความยากลำบากตลอด3 ปีที่ผ่านมาเลยโกเจียนรู้ดีว่าความสุขสบายจะทำให้จิตใจคนเราอ่อนแอและลืมเลือนความเจ็บปวดในอดีตพระองค์จึงสร้างสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดขึ้นมาเพื่อตอกย้ำเตือนความจำของตนเองในทุกเสี้ยววินาทีโกเจียนสั่งให้รื้อเตียงนอนอันอ่อนนุ่มทิ้งไปแล้วนำเอาท่อนไม้กิ่งไม้และฟืนที่มีหนามแหลมคมมาปูเป็นเตียงนอนแทนทุกค่ำคืนพระองค์จะต้องนอนหลับไปพร้อมกับความเจ็บปวดที่หนามไม้ทิ่มแทงแผ่นหลังยิ่งไปกว่านั้นพระองค์สั่งให้คนไปหาดีหมีและดีงูซึ่งเป็นอวัยวะที่มีรสชาติขมจัดและเหม็นคาวที่สุดมาแขวนไว้ที่หน้าประตูห้องนอนและเหนือโต๊ะทรงงานทุกครั้งที่พระองค์จะลุกขึ้นยืนจะนั่งลงหรือจะรับประทานอาหารพระองค์จะต้องใช้ลิ้นเลียไปที่ถุงดีอันขมปร่านั้นเพื่อให้รสชาติแห่งความขมขื่นซึมซาบเข้าไปในประสาทสัมผัส
และทุกๆเช้าที่ตื่นนอนโกเจียนจะตะโกนถามตัวเองหน้าคันช่องสำริดว่าโกเจียนจะลืมความอัปยศที่ภูเขาไขว้จีและรสชาติอุจจาระที่แคว้นอูแล้วหรือนี่แหละครับท่านผู้ฟังคือที่มาของสุดยอดสุภาษิตจีนที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นั่นคือคำว่านอนบนฟืนชิมดีขมหรือโว่สินฉางต่านซึ่งมีความหมายถึงความอดทนอดกลั้นต่อความยากลำบากและความอัปยศถึงขีดสุดเพื่อรอคอยความสำเร็จและการชำระแค้นในอนาคตตลอด10 ปีหลังจากนั้นโกเจียนใช้ชีวิตอย่างสมถะที่สุดพระองค์ลงไปไถนาปลูกข้าวด้วยตนเองพระมเหสีก็ทอผ้าแจกจ่ายราษฎรกษัตริย์และประชาชนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนแคว้นเย่กลายเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกองทัพเย่ถูกฝึกปรืออย่างลับๆในหุบเขาลึกโดยใช้อาวุธที่ซ่อนบังไว้ไม่ให้สายลับของแคว้นอูระแคะระคายแม้แต่น้อยแคว้นเย่กำลังสะสมกำลังพลอย่างเงียบเชียบและน่ากลัวที่สุดแต่ลำพังแค่กองทัพที่เข้มแข็งยังไม่เพียงพอที่จะล้มมหาอำนาจอย่างแคว้นอูได้ครับฟ้านหลี่ยอดกุนซือรู้ดีว่าจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของบุรุษผู้ทรงอำนาจและเย่อหยิ่งก็คือสตรีที่งดงามที่สุดแผนการขั้นต่อไปของแคว้นเย่จึงเป็นการส่งสุดยอดสายลับหญิงที่มีความงามระดับล่มสลายอาณาจักรเข้าไปบ่อนทำลายแคว้นอูจากภายในสตรีผู้นั้นผู้ที่สวรรค์ประทานมาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์และทำให้กษัตริย์ต้องทิ้งบ้านเมืองและกองทัพนางมีนามว่าไซซีครับแผนลวงนางนกต่อที่แยบยลและอาบไปด้วยยาพิษที่หอมหวานที่สุดจะถูกนำมาใช้อย่างไรติดตามความงามที่นำไปสู่ความตายได้ในพาร์ท 4 ครับผม ท่านผู้ฟังครับ ในตำราพิชัยสงครามโบราณมีสุดยอดกลยุทธ์อยู่บทหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าหากศัตรูแข็งแกร่งดังภูเขาผาหินจงอย่าใช้ของแข็งเข้าปะทะแต่จงใช้สายน้ำที่อ่อนนุ่มค่อยๆกัดเซาะรากฐานจนกว่าภูเขานั้นจะพังทลายลงมาเองฟ้านหลี่ยอดกุนซือแห่งแคว้นเว่ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ดีครับเขารู้ว่าแคว้นอู่ในเวลานี้มีกองทัพที่เกรียงไกรมีกษัตริย์ฟูชัยที่กระหายสงครามและมีอู่จือซูที่ปราดเปรื่องการจะใช้กำลังทหารเข้าหักหานในตอนนี้ย่อมไม่ต่างอะไรกับการเอาไข่ไปกระทบหินแต่ฟ้านหลี่ก็มองเห็นจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชุดเกราะอันแข็งแกร่งของกษัตริย์ฟูชัยเช่นกันครับจุดอ่อนนั้นคือความหยิ่งพยองและความลุ่มหลงในอิสตรีฟูชัยในยามนี้คิดว่าตนเองคือผู้พิชิตใต้ล่าไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจอีกต่อไปเมื่อความตึงเครียดจากสงครามลดลงสัญชาตญาณของการแสวงหาความสุขสำราญก็จะเข้ามาแทนที่ฟ้านหลี่จึงเสนอแผนการที่แยบยลและเลือดเย็นที่สุดให้แก่กษัตริย์โกเจียนนั่นคือกลยุทธ์นางนกต่อหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเหมยเหรินจี้การส่งสุดยอดหญิงงามไปเป็นอาวุธที่มีชีวิตเพื่อมอมเมาและสูบเอาพลังชีวิตของแคว้นอูจากภายในฟ้านหลี่รับอาสาออกเดินทางไปทั่วแว่นแคว้นเว่เพื่อเสาะแสวงหาหญิงสาวที่มีความเพียบพร้อมที่สุดแต่อย่าคิดนะครับว่าการหาหญิงงามเพื่อไปเป็นสายลับนั้นจะหาใครก็ได้ที่หน้าตาสวยหญิงสาวผู้นั้นจะต้องไม่ได้มีแค่ความงามที่ทำให้ผู้ชายหยุดหายใจแต่เธอต้องมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีไหวพริบในการเอาตัวรอดและที่สำคัญที่สุดเธอจะต้องมีความเสียสละและความรักชาติอย่างสุดหัวใจเพราะการเดินทางไปแคว้นอู่ในครั้งนี้มันคือการเดินทางไปสู่ขุมนรกที่ไม่มีวันได้กลับมาและแล้วโชคชะตาก็ได้นำพาฟ้านหลี่ไปพบกับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่ริมฝั่งแม่น้ำในหมู่บ้านจู้จี้หญิงสาวผู้นี้มีอาชีพรับจ้างซักผ้าไหมอยู่ริมลำธารแต่วินาทีแรกที่ฟ้านหลี่ได้เห็นใบหน้าของเธอกุนซือผู้ผ่านโลกมาอย่างโชคโชนถึงกับต้องหยุดชะงักและเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงตำนานเล่าขานกันว่าความงามของเธอชวนตะลึงเสียจนฝูงปอนที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำเมื่อได้เห็นเงาของเธอสะท้อนลงบนผิวน้ำพวกมันถึงกับลืมตัวลืมแม้กระทั่งวิธีว่ายน้ำ
และจมดิ่งลงสู่ก้นลำธารนี่คือที่มาของฉายามัจฉาจำวารีที่โลกจารึกไว้และหญิงสาวผู้นั้นก็คือไซซีหนึ่งใน4หญิงงามที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับท่านผู้ฟังไซซีไม่ได้เป็นเพียงแค่หญิงสาวชาวบ้านที่สวยไร้สมองเธอเป็นคนฉลาดและรับรู้ถึงความทุกข์ยากของชาวเว่ที่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นเมื่อฟ้าหลี่เข้าไปทาบทามและบอกเล่าถึงภารกิจกู้ชาติที่ต้องใช้ร่างกายและจิตวิญญาณของเธอเป็นเครื่องมือไซซีตอบตกลงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยมีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่เล่าลือกันว่าในระหว่างที่ฟ้าหลี่และไซซีต้องทำงานร่วมกันทั้งสองได้เกิดความรักความผูกพันต่อกันอย่างลึกซึ้งแต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ระดับชาติพวกเขาจึงต้องยอมกลืนเลือดตัดใจและเสียสละความรักส่วนตัวทิ้งไปเพื่อเป้าหมายในการทวงคืนแผ่นดินแต่อย่าลืมนะครับว่าไซซีเป็นเพียงหญิงซักผ้าชาวป่าชาวเขาการจะส่งเธอไปปรนนิบัติกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ย่อมเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไปฟ้าหลี่จึงนำตัวไซซีและเพื่อนหญิงงามอีกคนหนึ่งนามว่าเจิ้งต้านไปกักตัวฝึกฝนอย่างลับๆเป็นเวลาถึง3 ปีเต็มๆครับตลอด3 ปีนั้นไซซีไม่ได้ถูกปฏิบัติเยี่ยงหญิงงามที่ถูกทนุถนอมแต่เธอถูกเคี่ยวกรำอย่างหนักหน่วงราวกับทหารหน่วยรบพิเศษที่เตรียมไปทำภารกิจพลีชีพเบื้องหลังความงามที่ดูอ่อนช้อยและไร้เดียงสานั้นคือการฝึกฝนจิตวิญญาณที่โหดเหี้ยมฟ้าหลี่รู้ดีว่าความสวยเพียงอย่างเดียวอาจทำให้ราชาหลงไหลได้ชั่วครู่แต่ความเฉลียวฉลาดที่แนบเนียนต่างหากที่จะล่มแผ่นดินได้ในการฝึกช่วงแรกไซซีต้องเผชิญกับบททดสอบทางจิตวิทยาที่หนักหน่วงที่สุดฟ้าหลี่สั่งให้ครูฝึกขุนนางวังหลังมาสอนเธอทุกย่างก้าวท่านผู้ฟังจินตนาการตามนะครับหญิงสาวที่เคยเดินด้วยเท้าเปล่าบนดินโคลนเคยถือตะกร้าซักผ้าไหมตามประสาชาวบ้านบัดนี้ต้องฝึกเดินบนพื้นหินอ่อนที่ลื่นปรื๊ดโดยมีกฎว่าห้ามมีเสียงฝีเท้าแม้แต่เพียงนิดเดียวหากเดินแล้วมีเสียงเธอจะต้องถูกลงโทษให้ยืนนิ่งๆท่ามกลางแดดจ้านานนับชั่วโมงเพื่อฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อและการควบคุมลมหายใจฟ้าหลี่บอกกับเธอเสมอว่าในวังของฟู่ชัยลมหายใจที่ผิดจังหวะเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงหัวของเจ้าที่หลุดจากบ่าแต่สิ่งที่ยากกว่าการฝึกกายคือการฝึกแววตาครับไซซีถูกฝึกให้มองกระจกเงาสลับกับมองภาพวาดของกษัตริย์ฟู่ชัยเธอต้องฝึกยิ้มให้ได้เป็น100แบบยิ้มแบบเอียงอายยิ้มแบบเศร้าส้อยให้ชายอยากปกป้องหรือยิ้มแบบเธอนงที่กระตุ้นความอยากเอาชนะของราชาพยัคฆ์ฟ้านหลี่เป็นคนลงมือทดสอบเธอด้วยตนเองเขาจะใช้คำพูดถากถางบ้างเย็นชาใส่บ้างหรือแซงทำเป็นโกรธกริ้วเพื่อดูว่าเธอจะสามารถรักษาอาการนิ่งสงบดุจน้ำได้หรือไม่ท่านผู้ฟังครับในช่วง3 ปีของการฝึกนี้เองที่เกิดโศกนาฏกรรมในเงามืดขึ้นเมื่อยอดกุนซืออย่างฟ้าหลี่และยอดหญิงอย่างไซซีต้องใช้เวลาอยู่ร่วมกันทุกวันคืนความผูกพันที่เริ่มจากครูกับศิษย์ก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความรักที่ลึกซึ้งเกินจะถอนตัวทุกครั้งที่ฟ้าหลี่เห็นไซซีร่ายรำจนหยาดเหงื่อโทรมกายหัวใจของเขาจะสั่นไหวด้วยความสงสารและอาลัยอาวรณ์ส่วนไซซีเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวในการฝึกมีเพียงฟ้าหลี่เท่านั้นที่เป็นดั่งที่พึ่งพิงทางใจเพียงหนึ่งเดียวมีบันทึกที่กล่าวถึงฉากสะเทือนอารมณ์ในคืนหนึ่งก่อนที่การฝึกจะสิ้นสุดลงฟ้าหลี่เดินเข้าไปหาไซซีที่กำลังนั่งดีดพินกู่ฉินท่ามกลางแสงจันทร์ท่วงทำนองที่เธอเล่นนั้นเศร้าส้อยจนสัตว์ป่ารอบตำหนักยังหยุดส่งเสียงฟ้าหลี่ถามเธอว่าเจ้าพร้อมแล้วหรือยังที่จะทิ้งชีวิตของไซซีคนเก่าไว้ที่นี่แล้วกลายเป็นปีศาจสาวที่จะทำลายหัวใจของชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไซซีหยุดมือจากสายพิณเธอหันมามองฟ้าหลี่ด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตาแล้วตอบว่าข้าน้อยพร้อมตั้งแต่วันที่ท่านรับข้ามาแล้วเพียงแต่ข้าอยากรู้ว่าในวันที่แคว้นอู่ล่มสลายท่านจะยังจำหญิงซักผ้าที่ลำธารจู้จี้คนนี้ได้หรือไม่ฟ้าหลี่ได้แต่ยืนนิ่งเงียบความเงียบนั้นหนาวเหน็บยิ่งกว่าลมฤดูหนาวเขาไม่มีคำสัญญาใดๆให้เธอเพราะเขารู้ดีว่าภารกิจนี้
คือการส่งเธอไปตายทั้งเป็นในอ้อมกอดของศัตรู นอกจากการฝึกมารยาแล้วไซซีต้องเรียนรู้วิชาการเมืองและประวัติศาสตร์ของแคว้นอูอย่างละเอียด เธอต้องจำชื่อขุนนางทุกคน ใครคือฝ่ายกังฉินที่ซื้อได้ด้วยเงินอย่างปัวผีและใครคือตงฉินที่ต้องกำจัดอย่างอูจือซวี่เธอถูกปลูกฝังว่าภารกิจของเธอไม่ใช่การฆ่าฟูชัยด้วยมีดแต่คือการฆ่าฟูชัยด้วยความสุขเธอต้องทำให้เขารู้สึกว่าโลกทั้งใบมีเพียงเธอคนเดียวที่เข้าใจเขาที่สุดวันสุดท้ายของการฝึกมาถึงโกเจี้ยนเดินทางมาดูตัวไซซีด้วยพระองค์เองเมื่อไซซีก้าวออกมาจากหลังม่านในชุดผ้าแพรสีฟ้าอ่อนท่าทางการเดินที่ดูเหมือนดอกไม้ที่กำลังไหวไปตามลมแต่กลับมั่นคงเด็ดเดี่ยวแม้แต่โกเจี้ยนผู้ที่เพิ่งจะชิมอุจจาระของฟูชัยมาเพื่อรอโอกาสนี้ยังถึงกับอึ้งในความงามที่แฝงไปด้วยรัศมีแห่งการทำลายล้างโกเจี้ยนหันไปหาฟ้าหลี่แล้วตรัสว่าหญิงผู้นี้แหละคือดาบที่จะตัดหัวแคว้นอูโดยไม่ต้องเสียเลือดทหารเยศแม้แต่คนเดียวไซซีได้ทิ้งจิตวิญญาณของเด็กสาวผู้ไร้เดียงสาไว้ในหุบเขาอย่างสมบูรณ์แบบบัดนี้เธอคืออาวุธทำลายล้างที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดในยุคชุนชิวพร้อมแล้วที่จะมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงของแคว้นอูเพื่อนำไปถวายแด่กษัตริย์ฟูชัยเมื่อการฝึกฝนเสร็จสิ้นไซซีก็ไม่ได้เป็นเพียงหญิงงามอีกต่อไปแต่เธอคืออาวุธทำลายล้างที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดในยุคชุนชิวฟ้าหลี่นำตัวไซซีและเจิ้งต้านพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการล้ำค่าใส่รถม้าเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงของแคว้นอูเพื่อนำไปถวายแด่กษัตริย์ฟูชัยโดยอ้างว่าเป็นของกำนันเล็กๆน้อยๆจากสุนัขรับใช้กัวเจียนเพื่อแสดงความกตัญญูต่อกษัตริย์อูที่ไว้ชีวิตเมื่อไซซีปรากฏตัวขึ้นในท้องพระโรงของแคว้นอูบรรยากาศรอบข้างก็ราวกับถูกมนต์สะกดขุนนางแคว้นอูทุกคนต่างจ้องมองเธอตาไม่กระพริบกษัตริย์ฟูชัยที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ถึงกับผุดลุกขึ้นยืนด้วยความหลงไหลตั้งแต่แรกเห็นความงามของไซซีนั้นหมดจดไร้ทิฏฐิผิวพรรณขาวผ่องดุจหิมะดวงตากลมโตที่แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยรอยยิ้มที่สามารถละลายภูเขาน้ำแข็งได้ฟูชัยรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดเข้ากลางหัวใจพระองค์รับมอบเครื่องบรรณาการชิ้นนี้ด้วยความปิติยินดีอย่างที่สุดทว่าท่ามกลางบรรยากาศที่เคลิบเคลิ้มนั้นมีเพียงบุรุษคนเดียวที่ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดผวาและโกรธเกลียวบุรุษผู้นั้นคืออูจือซูขุนพลเท่าผู้มีสายตาแหลมคมดุจเหยี่ยวอูจือซูมองทะลุความงามของไซซีและเห็นถึงหายนะที่แฝงตัวมาเขาพุ่งตัวออกมากลางท้องพระโรงคุกเข่าลงและตะโกนกราบทูลกษัตริย์ฟูชัยด้วยเสียงอันดังกังวานว่าตาหวางโปรดอย่าได้รับหญิงงามผู้นี้ไว้เป็นอันขาดสตรีผู้นี้คือยาพิษที่แคว้นเย่ว่าส่งมาบ่อนทำลายแคว้นของเราตาหวางลืมไปแล้วหรือว่าราชวงศ์ซางต้องล่มสลายก็เพราะกษัตริย์โจหวังลุ่มหลงนางตาจีบัดนี้โกเจี้ยนส่งหญิงงามที่หาตัวจับยากมาให้ก็เพื่อหวังจะให้ตาหวางทิ้งขว้างราชการงานเมืองขอตาหวางจงสั่งประหารสตรีผู้นี้หรือไม่ก็ส่งตัวกลับคืนไปเดี๋ยวนี้เถิดท่านผู้ฟังครับคำเตือนของอูจือซูนั้นเปี่ยมไปด้วยความหวังดีและถูกต้องที่สุดทุกประการแต่สำหรับบุรุษที่กำลังหน้ามืดตามัวด้วยความหลงไหลคำเตือนใดๆก็กลายเป็นเสียงนกเสียงกาที่น่ารำคาญฟูชัยตวาดกลับอูจือซูด้วยความโกรธเกี้ยวหาว่าขุนพลเท่าผู้นี้มองโลกในแง่ร้ายเกินไปฟูชัยไม่ยอมฟังคำทัดทานใดๆส่งรับไซซีเข้าสู่วังหลังและแต่งตั้งให้เป็นพระสนมคนโปรดในทันทีและแล้วแผนการกัดเซาะทำลายจากภายในก็เริ่มต้นขึ้นครับไซซีทำหน้าที่นางนกต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอไม่ได้ถือมีดไปลอบสังหารฟูชัยเลยครับเพราะนั่นมันง่ายเกินไปแต่ไซซีเลือกใช้วิธีสังหารปณิธานและความมุ่งมั่นของกษัตริย์ฟูชัยแทนไซซีใช้ความออดอ้อนและจริตมารยาทำให้ฟูชัยลุ่มหลงจนโนหัวไม่ขึ้นฟูชัยเริ่มขาดการประชุมขุนนางในตอนเช้าเพราะมัวแต่ครุกอยู่กับไซซีในห้องบรรทมพระองค์เลิกออกไปตรวจตราการฝึกทหารเลิกสวมชุดเกราะ
และหันมาสวมใส่เสื้อผ้าไหมเนื้อนุ่มแทน เมื่อไซซีแกล้งทำเป็นบ่นว่าสภาพอากาศในพระราชวังนั้นน่าเบื่อ ฟูชัยก็หน้ามืดถึงขั้นสั่งให้เกณฑ์แรงงานชาวบ้านจำนวนมหาศาลไปสร้างพระราชวังแห่งใหม่บนยอดเขาหลิงเหยียนเพื่อเป็นที่ประทับพักผ่อนหย่อนใจให้แก่ไซซีโดยเฉพาะพระราชวังแห่งนี้มีความวิจิตรการตาและผลาญเงินในท้องพระคลังไปอย่างมหาศาลความบ้าคลั่งของฟูชัยยังไม่หยุดแค่นั้นครับเมื่อไซซีบอกว่าเธอชอบเสียงระฆังฟูชัยก็สั่งให้สร้างระเบียงทางเดินรองเท้าเกี้ยซึ่งเป็นระเบียงยาวที่ปูด้วยไม้กระดานชั้นดีและมีโพรงกลวงอยู่ด้านล่างเมื่อไซซีสวมรองเท้าเกี้ยไม้ร่ายรำไปตามระเบียงนี้เสียงรองเท้ากระทบแผ่นไม้จะดังกังวานไพเราะราวกับเสียงดนตรีสวรรค์ฟูชัยทอดพระเนตรการร่ายรำนี้ทุกวันคืนดื่มสุราเมรัยจนเมามายปล่อยปละละเลยการบริหารบ้านเมืองปล่อยให้ขุนนางกังฉินอย่างปัวผีกอบโกยผลประโยชน์จนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าแคว้นอู่ที่เคยแข็งแกร่งดุจพยัคฆ์ร้ายบัดนี้กำลังถูกสายน้ำอันอ่อนนุ่มที่ชื่อว่าไซซีกัดเซาะจนรากฐานผุกร่อนกรวงโบทหารขาดการฝึกซ้อมเสบียงอาหารร่อยหรอประชาชนโกรธแค้นราชสำนักและที่เลวร้ายที่สุดคือความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์ฟูชัยและขุนพลคู่บารมีอย่างอู๋จือสู่ได้เดินทางมาถึงจุดแตกหักที่ไม่อาจประสานรอยร้าวได้อีกต่อไปในขณะที่โกเจี้ยนแห่งแคว้นเย่กำลังนอนบนฟืนและเลียดีขมอย่างเงียบๆเพื่อสะสมกองทัพกษัตริย์ฟูชัยแห่งแคว้นอู๋กลับกำลังนอนบนตักของหญิงงามและดื่มสุราเมรัยอย่างเมามายเวลาแห่งการรอคอยที่ยาวนานนับ10 ปีกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วครับดาบแห่งการล้างแค้นของแคว้นเย่ถูกชักออกจากฝักและเป้าหมายแรกที่จะถูกเส้นสังเบยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับแต่เป็นเสาหลักที่ค้ำยันแคว้นอู่เอาไว้นั่นเองวาระสุดท้ายของอู่จือสู่ขุนพลผู้มีความแค้นสุมอกจะจบลงอย่างน่าสะเทือนใจเพียงใดและกองทัพแคว้นเย่จะเปิดฉากบทขยี้แคว้นอู่ให้พินาศย่อยยับได้อย่างไรติดตามบทสรุปของมหากาพย์ความอดทนและการล้างแค้นนี้ได้ในพาร์ท 5 ครับผม ท่านผู้ฟังครับหากเราพูดถึงคำว่าสงครามภาพแรกที่ปรากฏขึ้นในหัวของคนส่วนใหญ่ย่อมเป็นภาพของกองทัพนับหมื่นแสนการประทะกันของหอกและดาบเลือดสีแดงฉานที่สาดกระเซ็นย้อมผืนดินและเสียงกลองรบที่ดังกึกก้องกำปนาตแต่ในความเป็นจริงแล้วสงครามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดสร้างความพินาศได้ราบคาบที่สุดและไร้ซึ่งความปราณีที่สุดมักจะเป็นสงครามที่ไม่มีเสียงกลองรบไม่มีประกายดาบและไม่มีแม้กระทั่งหยดเลือดให้เห็นมันคือสงครามในเงามืดที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบภายในกำแพงวังอันวิจิตรการตาครับนับตั้งแต่วินาทีที่ไซซียอดหญิงงามแห่งแคว้นเย่ก้าวเท้าผ่านธรณีประตูพระราชวังของแคว้นอู่เข้ามาบรรยากาศของราชสำนักที่เคยคุกรุ่นไปด้วยกลิ่นอายของบุรุษชาติทหารที่เคยมีแต่การถกเถียงเรื่องยุทธศาสตร์การรบและการปกครองก็ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมของเครื่องหอมชั้นดีเสียงดนตรีอันไพเราะสนอหูและเสียงหัวเราะต่อกระซิกที่ดังแว่วมาจากวังหลังกษัตริย์ฟูชัยผู้ซึ่งในอดีตเคยเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้นเคยสวมชุดเกราะนอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อรอวันเด็ดหัวศัตรูบัดนี้พระองค์ได้โยนชุดเกราะที่หนักอึ้งทิ้งไปและสวมใส่เพียงฉลองพระองค์ที่ทำจากผ้าไหมเนื้อนุ่มที่สุดดาบยาวประจำกายที่เคยเปื้อนเลือดศัตรูถูกเก็บเข้าฝักจนสนิมเริ่มเกาะกินฟูชัยผู้เกรียงไกรได้กลายเป็นเพียงบุรุษที่ตกเป็นทาสของความลุ่มหลงอย่างสมบูรณ์แบบพระองค์ทรงมองโลกทั้งใบผ่านรอยยิ้มและดวงตาอันโศกซึ้งของไซซีเพียงผู้เดียวแต่ท่านผู้ฟังครับท่ามกลางหมู่ขุนนางที่พากันหลับตาข้างหนึ่งเพื่อเสวยสุขไปพร้อมกับกษัตริย์มีเพียงบุรุษชราผมขาวผู้เดียวที่ยังคงเบิกตากว้างจ้องมองหายนะที่กำลังกลืนกินแว่นแคว้นของเขาอย่างปวดร้าว
บุรุษผู้นั้นคืออูจือซวี่ขุนพลเท่าและอัครมหาเสนาบดีผู้เป็นดั่งเสาหลักที่ค้ำยันแผ่นดินอูมาตั้งแต่สมัยกษัตริย์เหอลูวีผู้เป็นบิดาของฟู่ชัยอูจือซวี่เป็นคนประเภทที่เราเรียกกันในยุคปัจจุบันว่ารอยัลลิสต์หัวรุนแรงเขาคือชายที่อุทิศทั้งชีวิตหยาดเหงื่อและจิตวิญญาณเพื่อสร้างแคว้นอูให้เป็นมหาอำนาจเขามองทะลุใบหน้าอันงดงามของไซซีและเห็นถึงคมมีดที่อาบยาพิษซึ่งกษัตริย์โกเจียนและฟ้านหลี่ซุกซ่อนเอาไว้เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นสำหรับอูจือซวี่แล้วไซซีไม่ใช่สตรีที่น่าทนุถนอมแต่เธอคือปีศาจร้ายที่สวรรค์ส่งมาเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมากับมือการปะทะกันระหว่างไซซีและอูจือซวี่จึงไม่ใช่การโต้เถียงกันด้วยเสียงอันดังในท้องพระโรงครับแต่มันคือสงครามจิตวิทยาที่ลึกล้ำเชือดเฉือนและบีบคั้นหัวใจที่สุดเป็นการต่อสู้ระหว่างความภักดีที่แข็งกร้าวดุจเหล็กกล้ากับมารยาทที่อ่อนนุ่มดุจสายน้ำและสมรภูมิที่พวกเขากำลังยื้อแย่งกันอยู่ก็คือจิตใจของกษัตริย์ฟูชัยนั่นเองกลยุทธ์แรกที่อูจือซวี่ใช้คือการพยายามกระชากหน้ากากของไซซีให้ฟูชัยได้เห็นความจริงขุนพลเท่ามักจะนำรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับการซ่องสุมกำลังพลการแอบซื้อแร่เหล็กไปหล่ออาวุธหรือการกักตุนเสบียงของโกเจียนมากราบทูลฟูชัยกลางที่ประชุมขุนนางอยู่เสมออูจือซวี่มักจะกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่ดุดันและเต็มไปด้วยโทสะว่าขอต้าหวางจงเบิกพระเนตรโกเจียนมันไม่ได้สิโรราบต่อเราอย่างแท้จริงการที่มันส่งเครื่องบรรณาการและหญิงงามมาให้ก็เพื่อเป็นยาสลบชั้นดีที่ทำให้ต้าหวางตายใจบัดนี้แคว้นเยวกำลังสะสมกำลังทหารหากต้าหวางยังคงหลงระเริงอยู่ในวังหลังไม่ยอมยกทัพไปกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากวันหนึ่งพวกมันจะยกทัพข้ามแม่น้ำมาบั่นพระเศียรของต้าหวางถึงบนเตียงนอนคำเตือนของอูจือซวี่นั้นเป็นความจริงที่แหลมคมและถูกต้องที่สุดทุกประการครับแต่ความจริงที่แหลมคมมักจะทิ่มแทงอีโก้ของผู้ฟังเสมอกษัตริย์ฟูชัยเมื่อได้ยินคำเตือนที่แข็งกร้าวเช่นนี้แทนที่จะตื่นตัวพระองค์กลับรู้สึกอับอายและรำคาญใจฟูชัยมองว่าพระองค์เป็นถึงเจ้าธิราชผู้พิชิตแผ่นดินการที่อูจือซวี่เอาแต่พร่ำบอกว่าพระองค์กำลังถูกหลอกมันเท่ากับเป็นการชี้หน้าด่าว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่โง่เขลาเบาปัญญาและเมื่อฟูชัยนำเรื่องความตึงเครียดในท้องพระโรงกลับไปเล่าให้ไซซีฟังในวังหลังนี่แหละครับคือจังหวะที่สายน้ำแห่งมารยาจะเริ่มทำงานไซซีไม่ได้ใช้ให้ร้ายอูจือซวี่โดยตรงเลยครับเพราะการทำเช่นนั้นจะดูเป็นหญิงที่เต็มไปด้วยความริษยาและก้าวร้าวซึ่งผิดวิสัยของวิชาที่ฟ้านหลี่พร่ำสอนมาไซซีใช้วิธีที่แยบยลกว่านั้นนับพันเท่าเมื่อเธอได้ยินฟูชัยบ่นถึงอูจือซวี่เธอจะค่อยๆซุดกายลงนั่งคุกเข่าเบื้องหน้าพระองค์ก้มหน้าลงต่ำปล่อยให้น้ำตาเม็ดใสๆไหลรินอาบแก้มที่ขาวผ่องอย่างเงียบๆสะอึกสะอื้นด้วยท่าทีที่น่าเวทนาและบอบบางที่สุดต้าหวางไซซีด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือข้าน้อยเป็นเพียงหญิงชาวบ้านที่ต่ำต้อยข้าน้อยไม่รู้เรื่องการเมืองหรือการทหารใดๆข้าน้อยรู้เพียงแต่ว่าตั้งแต่ข้าน้อยมาอยู่ที่นี่ข้าน้อยก็มอบหัวใจและชีวิตทั้งหมดให้แก่ต้าหวางเพียงผู้เดียวแต่หากการมีอยู่ของข้าน้อยทำให้ท่านอัครมหาเสนาบดีอูจือซวี่ต้องขุ่นเคืองใจทำให้ความสัมพันธ์ของต้าหวางกับขุนนางผู้ใหญ่ต้องแตกร้าวข้าน้อยก็รู้สึกผิดจนไม่อาจทนมีชีวิตอยู่ได้ไซซีแซงทำเป็นจะลุกขึ้นเดินไปชนเสาเพื่อปิดชีพตนเองขอต้าหวางโปรดประทานความตายให้แก่ข้าน้อยเถิดหรือไม่ก็ส่งตัวข้าน้อยกลับไปรับโทษที่แคว้นเย่เพื่อที่ต้าหวางจะได้ไม่ต้องถูกท่านอูจือซวี่ด่าทออีกข้าน้อยทนไม่ได้ที่เห็นต้าหวางผู้ยิ่งใหญ่ดุจเทพเจ้าต้องมาถูกขุนนางชี้นิ้วสั่งสอนเช่นนี้ท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการดูสิครับบุรุษผู้มีอีโก้สูงเสียดฟ้าอย่างฟูชัยเมื่อเห็นหญิงงามที่ตนเองรักสุดหัวใจกำลังร้องไห้แทบขาดใจและพูดจาปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นกษัตริย์ของตนเองขนาดนี้สัญชาตญาณความเป็นผู้นำและความต้องการปกป้อง
เซเวียร์คอมเพล็กซ์ก็จะพุ่งพล่านขึ้นมาทันที ฟูชัยรีบดึงตัวไซซีเข้ามากอดไว้แน่นลูบผมเธออย่างอ่อนโยนแล้วความโกรธแค้นทั้งหมดก็พุ่งเป้าไปที่อูจือซวี่อย่างเต็มที่ฟูชัยเริ่มมองว่าอูจือซวี่เป็นชายแก่ที่หัวรั้นอิจฉาริษยาความสุขของพระองค์และล้ำเส้นพระราชอำนาจอย่างให้อภัยไม่ได้นี่คือศิลปะการพลิกเกมของไซซีครับเธอเปลี่ยนความหวังดีของอูจือซวี่ให้กลายเป็นความก้าวร้าวและเปลี่ยนคำเตือนภัยให้กลายเป็นการหยามเกียรติกษัตริย์ได้อย่างหมดจดและไซซีไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวในสงครามปราสาทครั้งนี้ครับเธอมีพันธมิตรในเงามืดที่คอยสนับสนุนอยู่นอกวังหลังพันธมิตรผู้นั้นคือปัวผีขุนนางกังฉินผู้หิวเงินปัวผีรับสินบนทองคำและเพชรนินจินดาจากแคว้นเย่มาอย่างมหาศาลหน้าที่ของเขาคือการคอยพูดจาเป่าหูฟูชัยในท้องพระโรงเพื่อสอดรับกับมารยาของไซซีในวังหลังเมื่ออูจือซวี่กราบทูลว่าแคว้นเย่กำลังตัดไม้บนภูเขาเพื่อสร้างอาวุธรบปัวผีก็จะรีบก้าวออกมาค้านด้วยรอยยิ้มประจบสอพรอว่าท่านอัครมหาเสนาบดีช่างมองโลกในแง่ร้ายสิจริงกษัตริย์โกเจี้ยนสั่งให้คนไปตักไม้ก็เพื่อจะนำไม้เนื้อดีเหล่านั้นมาสร้างพระราชวังหลิงเหยียนถวายแด่ต้าหวางและพระสนมไซซีต่างหากเล่าเป็นการแสดงความกตัญญูที่อุตสาห์เกณฑ์แรงงานชาวเย่มาสร้างตำหนักให้แคว้นอูต้าหวางควรจะปูนบำเหน็จให้พวกเขาด้วยซ้ำไม่ใช่ส่งกองทัพไปตีการโจมตีแบบคีมหนีบ Pincer Attack ทั้งจากในห้องนอนและบนท้องพระโรงทำให้สถานการณ์ของอูจือซวี่ตกที่นั่งลำบากอย่างสาหัสเขากลายเป็นหมาป่าเดียวดายที่พยายามจะปลุกฝูงแกะที่กำลังหลับไหลรอความตายความขัดแย้งเดินทางมาถึงจุดเดือดเมื่อแคว้นฉีทางตอนเหนือเกิดความวุ่นวายภายในกษัตริย์ฟูชัยเห็นเป็นโอกาสทองจึงประกาศกลางที่ประชุมว่าจะระดมกำลังพลทั้งหมดของแคว้นอูยกทัพใหญ่ขึ้นเหนือไปตีแคว้นฉีเพื่อสถาปนาตนเองเป็นเจ้าธิราชหรือบาอ๋องผู้นำแห่งแผ่นดินตรงง้วนอย่างแท้จริงอูจือซวี่เมื่อได้ยินราชองค์การนั้นเขาก็แทบจะล้มทั้งยืนขุนพลเท่ารีบพุ่งตัวออกมากระแทกเข่าลงกับพื้นโขกศีรษะจนเลือดอาบเพื่อขอร้องให้ฟูชัยล้มเลิกความตั้งใจเขาพร่ำบอกด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าและเต็มไปด้วยความสิ้นหวังว่าต้าหวางแคว้นฉีนั้นอยู่ไกลและไม่ได้เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อแคว้นอูการที่เราไปตีแคว้นฉีก็เหมือนกับการไปรักษาสิวบนใบหน้าได้มาก็แค่ความภาคภูมิใจชั่วคราวแต่แคว้นเย่นั้นต่างหากโกเจี้ยนมันรอคอยเวลาที่เราจะยกทัพออกไปให้ห่างเมืองหลวงแคว้นเย่เปรียบเสมือนเนื้องอกร้ายที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจและช่องท้องของเราหากต้าหวางทิ้งเมืองหลวงไปตีแคว้นฉีก็เท่ากับเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาแทงข้างหลังแคว้นอูจะต้องถึงกาลอวสานเป็นแน่แท้นี่คือหนึ่งในวาทะที่ทรงพลังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์การทูตและกลยุทธ์ครับการเปรียบเทียบศัตรูไกลเป็นเพียงโรคผิวหนังและศัตรูใกล้เป็นโรคร้ายในอวัยวะสำคัญแต่ทว่าวาทะนี้กลับไม่สามารถเจาะทะลุกำแพงแห่งอีโก้ของฟูชัยที่ถูกฉาบทับด้วยมารยาของไซซีได้เลยแม้แต่น้อยเพราะในคืนก่อนหน้านั้นไซซีได้กระซิบข้างหูฟูชัยไว้แล้วว่าต้าหวางคือมังกรที่คู่ควรกับแผ่นดินภาคกลางอันกว้างใหญ่ไม่ใช่มัวแต่มานั่งระแวงแคว้นเล็กๆอย่างเย่อยู่ที่แดนใต้ต้าหวางคือผู้พิชิตตัวจริงหากท่านไปตีแคว้นฉีชื่อเสียงของท่านจะดังกระชอนไป18 ทิศข้าน้อยจะรอคอยรินสุราฉลองชัยชนะให้ท่านด้วยความภาคภูมิใจคำพูดของไซซีคือยาชูกำลังที่ป้อนอีโก้ของฟูชัยจนพองโตคับท้องพระโรงเมื่อต้องมาฟังคำค้านที่รุนแรงของอูจือซวี่ฟูชัยจึงหมดความอดทนอย่างสิ้นเชิงพระองค์ชี้หน้าด่าทออูจือซวี่กลางที่ประชุมว่าขี้ขลาดแก่ชราล้าสมัยและริษยาในความเจริญรุ่งเรืองของกษัตริย์ฟูชัยสั่งทหารให้ลากตัวอูจือซวี่ออกไปจากท้องพระโรงทันทีพร้อมกับยืนยันว่าการเดินทัพรุกรานแคว้นฉีจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อถูกลากตัวออกมา
อูจือซวี่ยืนเหม่อมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มเหนือเมืองหลวงแคว้นอูสายลมที่พัดมาปะทะใบหน้าของเขานั้นเย็นเยียบไปถึงกระดูกขุนพลผู้เคยยิ่งใหญ่ตระหนักได้อย่างแน่ชัดแล้วว่าแสงสว่างแห่งแคว้นอูได้ดับลงแล้วอย่างถาวรสงครามจิตวิทยาระหว่างเขากับนางไซซีเขาพ่ายแพ้แล้วอย่างราบคาบความพ่ายแพ้ของอูจือซวี่ไม่ใช่เพราะเขามีสติปัญญาน้อยกว่าหรือวิเคราะห์กลยุทธ์ผิดพลาดแต่เขาพ่ายแพ้เพราะเขาประเมินด้านมืดของกิเลสมนุษย์ต่ำเกินไปเขาคิดว่ากษัตริย์จะเลือกความอยู่รอดของประเทศชาติเหนือความสุขส่วนตัวแต่ไซซีและฟ้าหลี่เข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งกว่านั้นพวกเขารู้ว่ามนุษย์ที่มีอำนาจล้นฟ้ามักจะเลือกสิ่งที่ตอบสนองความพึงพอใจในปัจจุบันมากกว่าการรับฟังความจริงที่เจ็บปวดเสมออูจือซวี่รู้ดีว่าจุดจบของเขาและจุดจบของแคว้นอูกำลังจะมาถึงในไม่ช้าการเตือนสติครั้งสุดท้ายของเขาได้สร้างรอยร้าวที่แตกหักจนไม่อาจประสานได้อีกต่อไปและรอยร้าวนี่เองที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นคมดาบกลับมาบั่นคอของเขาในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าท่านผู้ฟังครับเมื่อยาพิษที่หอมหวานที่สุดอย่างนางไซซีได้แทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดของแคว้นอูจนถึงขีดสุดอาการป่วยไข้ของแว่นแคว้นที่เคยยิ่งใหญ่ก็เริ่มแสดงออกมาให้เห็นเด่นชัดขึ้นทุกวันกษัตริย์ฟูชัยผู้ซึ่งอดีตเคยนอนกลางดินกินกลางทรายร่วมกับทหารหารบัดนี้กลับหมกมุ่นอยู่แต่ในตำหนักบนยอดเขาหลิงเหยียนเฝ้าทอดพระเนตรการร่ายรำของไซซีบนระเบียงรองเท้าเกี๊ยะจนหลงลืมราชการงานเมืองท้องพระคลังที่เคยเต็มเปี่ยมถูกผลาญไปกับการสร้างพระราชวังและการปรนเปรอหญิงงามทหารที่เคยคึกคักคึกเขิมกลับกลายเป็นทหารที่หย่อนยานขาดการฝึกซ้อมราวกับดาบที่ถูกทิ้งไว้ในน้ำจนสนิมเครือขรึมแต่ในขณะที่ทุกคนในราชสำนักต่างพากันหลับไหลอยู่ในความฝันอันมัวเมามีเพียงบุรุษชราผมขาวผู้เดียวที่ยังคงตื่นตัวและมองเห็นหายนะที่กำลังคลืบคลานเข้ามาบุรุษผู้นั้นคืออูจือซูครับขุนพลเท่าผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้ความแค้นเป็นเชื้อเพลิงทำลายแคว้นฉู่บัดนี้เขากำลังใช้ความจงรักภักดีหยดสุดท้ายพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะดึงสติของกษัตริย์ฟูชัยให้กลับคืนมาอูจือซูมองทะลุแผนการของแคว้นเยลอย่างปลุกโปร่งเขารู้ดีว่าการที่โกเจี้ยนยอมส่งของกำนันและหญิงงามมาให้ยอมทำตัวนอบน้อมดุจสุนัขรับใช้ทั้งหมดนี้คือกลอุบายลวงโลกโกเจี้ยนกำลังแซงทำเป็นหมูเพื่อรอวันกินเสืออูจือซูพยายามบุกเข้าไปกราบทูลกษัตริย์ฟูชัยครั้งแล้วครั้งเล่าเขาเปรียบเปรยให้กษัตริย์ฟังว่าแคว้นเยลที่อยู่ติดกับพรมแดนของเรานั้นเปรียบเสมือนโรคร้ายที่กัดกินอยู่ในหัวใจและกระเพาะอาหารหากไม่รีบผ่าตัดรักษาวันหนึ่งมันจะลุกลามจนถึงแก่ชีวิตส่วนแคว้นฉีในแดนเหนือที่กษัตริย์ฟูชัยกำลังอยากจะยกทัพไปตีเพื่ออวดบารมีนั้นเป็นเพียงแค่โรคผิวหนังที่คันเกาภายนอกเท่านั้นขอต้าหวางจงตื่นจากผวังค์และสั่งประหารโกเจี้ยนเสียเถิดแต่ท่านผู้ฟังครับคำเตือนที่ตรงไปตรงมาและดุดันมักจะเป็นสิ่งที่ไม่เข้าหูคนที่มีความเย่อหยิ่งทะนงฟูชัยรู้สึกรำคาญอูจือซูอย่างจับใจพระองค์มองว่าขุนพลเท่าผู้นี้แก่ชราและขี้ขลาดเกินไปสำร้ายยังมีปัวผีขุนนางกังฉินที่รับสินบนแจมาอย่างมหาศาลคอยเป่าหูกษัตริย์ฟูชัยอยู่ทุกวี่ทุกวันปัวผีใส่ร้ายอูจือซูว่าการที่อูจือซูพยายามห้ามไม่ให้ต้าหวางยกทัพไปแดนเหนือเป็นเพราะเขากำลังซ่องสุมกำลังพลและคิดจะก่อกบฏยิ่งไปกว่านั้นปัวผียังขุดคุยเรื่องที่อูจือซูแอบส่งบุตรชายของตนเองไปฝากฝังไว้ที่แคว้นฉีเพื่อเป็นข้ออ้างว่าอูจือซูกำลังหาทางหนีทีไล่และไม่ซื่อสัตย์ต่อแคว้นอูอีกต่อไปความหวาดระแวงบวกกับความรำคาญทำให้กษัตริย์ฟูชัยตัดสินใจทำเรื่องที่ผิดพลาดและโง่เขลาที่สุดในชีวิตพระองค์มีราชโองการให้ราชทูตนำดาบจูโหลซึ่งเป็นดาบอาญาสิทธิ์ประจำราชวงศ์ไปมอบให้แก่อูจือซูที่จวนพักการมอบดาบอาญาสิทธิ์ในธรรมเนียมของยุคชุนชิวมีความหมายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับนั่นคือการมีพระราชโองการสั่งให้ขุนนางผู้นั้นปลิดชีพตนเอง
เพื่อชดใช้ความผิด เมื่อทูตนำดาบจูโหลมาวางตรงหน้าอูจือซูขุนพลเท่าผู้ผ่านศึกสงครามมันนับไม่ถ้วน ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวต่อความตายเลยแม้แต่น้อย แต่ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง เขาไม่ได้เจ็บปวดที่ตัวเองต้องตาย แต่เขาเจ็บปวดที่แคว้นอูซึ่งเขาทุ่มเทสร้างมากับมือกำลังจะพังพินาศเพราะความมืดบอดของกษัตริย์ที่เขาเป็นคนช่วยผลักดันให้ขึ้นสู่บัลลังก์อูจือซูแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วระเบิดเสียงหัวเราะดังก้องกำปนาตไปทั่วคฤหาสน์เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูวังเวงและบาดลึกถึงกระดูกเขากล่าวตะโกนด้วยความแค้นกึ่งสมเพชว่า สวรรค์ตาบอดสวรรค์ช่างตาบอดซะนี่กระไรข้าอูจือซูช่วยกษัตริย์เหอหลุยบิดาของเจ้าสร้างความยิ่งใหญ่ข้าเป็นคนสนับสนุนให้เจ้าฟูชัยได้เป็นรัชทายาทข้าทุ่มเทเลือดเนื้อปกป้องแผ่นดินนี้แต่บัดนี้เจ้ากลับเชื่อคำของคุณนางสอพลอและหญิงจิ้งจอกเจ้าใช้ดาบเล่มนี้มาตอบแทนความจงรักภักดีของข้าอย่างนั้นหรือจากนั้นอูจือซูก็หันไปสั่งเสียกับคนสนิทและครอบครัวด้วยวาทะก่อนตายที่กลายเป็นตำนานอันสะเทือนขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเขาสั่งว่าหลังจากที่ข้าปาดคอตายแล้วพวกเจ้าจงควักลูกตาทั้งสองข้างของข้าออกมาแล้วนำไปแขวนไว้ที่เหนือประตูเมืองทางทิศตะวันออกข้าจะเบิกตากว้างรอคอยดูวันที่กองทัพของกษัตริย์โกเจี้ยนแห่งแคว้นเย่บุกทะลวงผ่านประตูเมืองเข้ามาเหยียบย่ำแคว้นอูให้ราบเป็นหน้ากลองจากนั้นอูจือซูก็ชักดาบจูโหลออกมาแล้วเชือดคอตนเองเลือดสีสดสาดกระเซ็นปิดตำนานยอดขุนพลผู้ขับเคลื่อนด้วยความแค้นไปตลอดกาลข่าวการตายของอูจือซูทำให้กษัตริย์โกเจี้ยนและฟ้าหลี่แห่งแคว้นเย่ที่ซุ่มซ่อนอยู่ถึงกับตบเข่าฉาดด้วยความยินดีที่สุดครับเพราะเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นอูได้ถูกโค่นล้มลงด้วยน้ำมือของคนกันเองแล้วบัดนี้ก็ไม่มีอุปสรรคใดๆขวางกั้นเส้นทางแห่งการล้างแค้นอีกต่อไปเวลาล่วงเลยผ่านไปกษัตริย์ฟูชัยได้ระดมกองทัพหลักของแคว้นอูเดินทางขึ้นไปทางเหนือที่เมืองหวงฉือเพื่อร่วมการประชุมสมาคมแว่นแคว้นหมายมั่นจะตั้งตนเป็นเจ้าธิราชของแผ่นดินจงหยวนพระองค์นำทหารชั้นยอดไปจนหมดแคว้นทิ้งไว้เพียงทหารยามแก่ๆและองค์ชายรัชทายาทให้อยู่เฝ้าเมืองหลวงนี่คือวินาทีที่โกเจี้ยนผู้ทนหลับนอนบนฟืนและเลียดีขมมานานกว่า10 ปีเฝ้ารอคอยมาตลอดชีวิตครับกองทัพแคว้นเย่ที่ถูกซุ่มฝึกฝนมาอย่างลับๆบัดนี้ได้เผยเขี้ยวเล็บออกมาแล้วโกเจี้ยนและฟ้าหลี่นำทหารนับหมื่นนายที่เปี่ยมไปด้วยความฮึกเหิมและไฟแค้นบุกทะลวงข้ามแม่น้ำเข้าจู่โจมเมืองหลวงของแคว้นอูดุจสายฟ้าแลบกองทหารยามของแคว้นอูต้านทานได้เพียงไม่นานก็แตกพ่ายแพ้ยับเยินกองทัพเย่บุกเข้ายึดพระราชวังฆ่าทหารและจับกุมองค์ชายรัชทายาทแห่งแคว้นอูมาประหารชีวิตเพื่อชำระแค้นแผ่นดินอูถูกเหยียบย่ำราบเป็นหน้ากลองสมดังคำสาปแช่งของอูจือซูที่ดวงตาของเขายังคงแขวนเบิกโพลงอยู่ที่ประตูเมืองจริงๆเมื่อกษัตริย์ฟูชัยทราบข่าวร้ายที่แดนเหนือพระองค์ถึงกับเข่าสุดร้องให้โฮออกมาด้วยความตกตะลึงพระองค์รีบสั่งให้กองทัพอูถอนกำลังกลับมาช่วยเมืองหลวงทันทีแต่ทหารอูที่เดินทางไกลมาอย่างเหน็ดเหนื่อยขาดแคลนเสบียงและเสียขวัญกำลังใจอย่างหนักเมื่อต้องมาปะทะกับกองทัพเย่ที่กำลังสดชื่นและกระหายเลือดกองทัพอูก็ถูกตีแตกพ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่ากษัตริย์ฟูชัยต้องพาทหารที่เหลือรอดเพียงหยิบมือเดียวถอยร่นไปตั้งหลักอยู่บนยอดเขาคูซูซึ่งเป็นยอดเขาเดียวกับที่โกเจี้ยนเคยหนีไปซ่อนตัวที่ยอดเขาไขว้จีในอดีตนั่นเองกงล้อแห่งกรรมได้หมุนกลับมาทับรอยเดิมอย่างน่าขนลุกครับบนยอดเขาคูซูกษัตริย์ฟูชัยตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาไม่ต่างจากที่โกเจี้ยนเคยเผชิญพระองค์หมดหนทางสู้จึงตัดสินใจส่งปัวผีไปเจรจาขอสิโรราบต่อโกเจี้ยนฟูชัยเสนอเงื่อนไขเดียวกับที่โกเจี้ยนเคยเสนอนั่นคือขอสละราชสมบัติขอเป็นเมืองขึ้นและขอไปเป็นทาสรับใช้ให้แคว้นเย่เพื่อแลกกับการรักษาลมหายใจของตนเองเอาไว้
เมื่อโกเจียนได้ยินข้อเสนอพระองค์ผู้ซึ่งมีความหลังฝังใจกับการเป็นทาสเกิดความรู้สึกลังเลและเวทนาสงสารฟูชัยขึ้นมาจับใจโกเจียนกำลังจะเปิดปากยอมรับข้อเสนอเพื่อไว้ชีวิตฟูชัยแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองฟ้าหลี่ยอดกุนซือผู้มีหัวใจเย็นชาดุจน้ำแข็งก็ก้าวพรวดออกมาขวางหน้าโกเจี้ยนเอาไว้ฟ้าหลี่ชักดาบออกมาและตะโกนสั่งการทหารเย่ด้วยเสียงกึกก้องว่าสวรรค์มอบแคว้นอูให้แคว้นเย่แล้วหากแคว้นเย่ไม่รับสวรรค์จะลงทันต้าหวางลืมไปแล้วหรือว่า20 ปีที่ผ่านมาเราต้องทนทุกข์ทรมานกินอุจจาระและนอนบนฟืนเพราะใครบัดนี้สวรรค์เปิดทางให้เราล้างแค้นหากต้าหวางใจอ่อนปล่อยฟูชัยไปความเจ็บปวดตลอด20 ปีก็จะสูญเปล่าทหารรับคำสั่งข้าเคลื่อนทัพบุกขึ้นเขาไปเด็ดหัวฟูชัยเดี๋ยวนี้ใครกล้าขัดขืนมีโทษประหารคำสั่งที่เด็ดขาดของฟ้าหลี่ทำให้โกเจี้ยนตื่นจากภวังค์และปล่อยให้กองทัพบุกขึ้นเขาไปเมื่อฟูชัยเห็นกองทัพเย่ด่านหน้าบุกขึ้นมาโดยไม่มีการเจรจาพระองค์ก็รู้ตัวแล้วว่าจุดจบมาถึงแล้วกษัตริย์ผู้เคยหยิ่งพยองที่สุดสุดตัวลงนั่งร้องไห้อย่างหมดสภาพความรู้สึกผิดถาโถมเข้าใส่จิตใจจนแตกสลายพระองค์นึกถึงใบหน้าของอูจือซูนึกถึงคำเตือนที่พระองค์เคยมองข้ามฟูชัยหยิบผ้าไหมผืนหนึ่งขึ้นมาปิดบังใบหน้าของตนเองเอาไว้แล้วกล่าวประโยคสุดท้ายด้วยความอัปยศอดสูว่าข้าช่างโง่เขลานักข้าไม่มีหน้าจะไปพบวิญญาณของอูจือซูในปรโลกได้อีกแล้วพูดจบกษัตริย์ฟูชัยก็ใช้มีดสั้นปาดคอตนเองสิ้นพระชนม์อย่างอนาถบนยอดเขาคูซูแคว้นอูที่เคยเกรียงไกรและสั่นสะเทือนแผ่นดินจงหยวนได้ถูกลบชื่อออกจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์แบบแคว้นเย่ภายใต้การนำของโกเจี้ยนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจใหม่แทนที่ชัยชนะครั้งนี้ยิ่งใหญ่และหอมหวนที่สุดสำหรับคนที่รอคอยมาครึ่งค่อนชีวิตครับแต่ท่านผู้ฟังครับนิทานเรื่องนี้ไม่ได้จบลงด้วยความสุขของทุกคนเมื่อสงครามสิ้นสุดลงและเป้าหมายบรรลุผลธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ก็เริ่มเปิดเผยออกมาในงานเลี้ยงฉลองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่โกเจี้ยนประทับอยู่บนบัลลังก์ของแคว้นอูทรงดื่มสุราอย่างสำราญใจแต่ฟ้าหลี่ผู้ซึ่งเป็นเสนาธิการคู่บุญกลับสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติในแววตาของกษัตริย์โกเจี้ยนแววตาที่เคยมีความถ่อมตนและซาบซึ้งใจในอดีตบัดนี้กลับถูกแทนที่ด้วยความระแวงระวังและความเหี้ยมเกรียมโกเจี้ยนทอดพระเนตรมองบรรดาขุนพลที่ช่วยทำศึกด้วยสายตาของคนที่กลัวว่าจะถูกแย่งชิงอำนาจฟ้าหลี่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการอ่านนรลักษณ์และจิตใจมนุษย์อย่างทะลุปรุโปร่งเขาวิเคราะห์ใบหน้าของโกเจี้ยนแล้วสรุปในใจว่ากษัตริย์องค์นี้มีลักษณะคอยาวเหมือนนกและมีจงอยปากแหลมเหมือนสุนัขป่าลักษณะเช่นนี้คือคนที่มีความอำมหิตซ่อนลึกเป็นคนที่สามารถร่วมทุกข์ในยามยากได้แต่ไม่สามารถร่วมสุขในยามสบายได้เมื่อตอนที่ตกต่ำโกเจี้ยนต้องการพวกเราคอยช่วยเหลือแต่เมื่อพระองค์ได้เป็นใหญ่พวกเราที่รู้ความลับและเคยเห็นความอัปยศของพระองค์จะกลายเป็นหอกข้างแคร่ที่พระองค์ต้องกำจัดทิ้งเพื่อปิดปากอย่างแน่นอนคืนนั้นเองฟ้าหลี่ตัดสินใจเก็บข้าวของส่วนตัวเพียงเล็กน้อยสละทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สมบัติและตำแหน่งมหาเสนาบดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทิ้งไปอย่างไม่ใยดีเขาลอบลงเรือลำเล็กในยามวิกาลเตรียมเดินทางหลบหนีออกจากแคว้นเย่ไปตลอดกาลก่อนไปฟ้าหลี่ได้ทิ้งจดหมายลับฉบับหนึ่งไว้ให้แก่เหวินจ้งคุณนางเพื่อนรักที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาข้อความในจดหมายฉบับนั้นได้กลายเป็นสัจธรรมของการเมืองที่ผู้คนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ครับฟ้าหลี่เขียนเตือนเพื่อนรักว่านกเหินฟ้าถูกยิงร่วงธนูดีก็ถูกเก็บกระเป๋ากระต่ายป่าถูกล่าหมดสิ้นสุนัขล่าเนื้อก็ถูกนำไปต้มกินแคว้นอูพินาศแล้วต่อไปก็ถึงคราวของพวกเรากษัตริย์โกเจี้ยนเป็นคนที่ร่วมยากได้แต่ร่วมสุขไม่ได้เหตุใดท่านจึงไม่รีบหนีเอาตัวรอดเล่าเหวินจ้งได้อ่านจดหมายแล้วก็รู้สึกลังเลเขาเชื่อมั่นในความดีความชอบของตนเอง
และไม่อยากทิ้งอำนาจวาสนาที่เพิ่งจะได้มาเหวินจ้งจึงเลือกที่จะรั้งอยู่ต่อแต่อ้างป่วยไม่ยอมไปเข้าเฝ้าโกเจียนและผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่ฟ้านหลี่ทำนายไว้ทุกประการครับไม่นานนักโกเจียนที่เริ่มหวาดระแวงเหวินจ้งก็ส่งดาบอายาสิทธิ์ไปให้เหวินจ้งพร้อมกับรับสั่งว่าท่านเคยเสนอแผนการ9ข้อในการทำลายแคว้นอู่ข้าเพิ่งใช้ไปแค่3ข้อแคว้นอู่ก็พินาศแล้วส่วนอีก6ข้อที่เหลือขอให้ท่านนำมันลงไปใช้กับอดีตกษัตริย์แคว้นอู่ในปรโลกเถิดเหวินจ้งจำต้องปาดคอตายด้วยความคับแค้นใจกลายเป็นสุนัขล่าเนื้อที่ถูกเจ้านายต้มกินในที่สุดส่วนฟ้านหลี่นั้นตำนานเล่าขานกันว่าเขาได้พานางไซซีหญิงงามผู้ทำหน้าที่กู้ชาติสำเร็จหลบหนีล่องเรือออกสู่ทะเลกว้างหายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์การเมืองบางตำนานก็บอกว่าฟ้านหลี่เปลี่ยนชื่อแท้เป็นเถาจูกงผันตัวไปเป็นพ่อค้าที่ปราดเปรื่องทำการค้าจนร่ำรวยมหาศาลกลายเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งที่ชาวจีนเคารพบูชามาจนถึงทุกวันนี้ครับมหากาพย์ความแค้นและการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างแคว้นอู่และแคว้นเย่ได้ปิดฉากลงพร้อมกับสัจธรรมที่โหดร้ายของการเมืองและจิตใจมนุษย์ครับเรื่องราวเหล่านี้ทิ้งบทเรียนอะไรไว้ให้เราได้ขบคิดบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะการอดทนอดกลั้นและสัจธรรมของการเป็นผู้นำเราจะไปชำแหละกันให้ลึกซึ้งในช่วง Exclusive Analysis ครับขอเชิญท่านผู้ฟังตามผมมาได้เลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับเราได้เดินทางผ่านห้วงเวลาแห่งความเจ็บปวดความอัปยศและการล้างแค้นที่กินเวลายาวนานนับทศวรรษเรื่องราวของกษัตริย์โกเจียนและฟ้านหลี่ไม่ใช่เพียงแค่นิทานประวัติศาสตร์ที่เล่าขานกันเพื่อความสนุกสนานแต่มันคือตำราทางจิตวิทยาและการบริหารจัดการมนุษย์ที่ลึกซึ้งที่สุดเล่มหนึ่งของโลกวันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังมาถอดรหัสความลับ2ประการที่ซ่อนอยู่ในมหากาพย์บทนี้นั่นคือสุดยอดแห่งการอดทนรอคอยและสัจธรรมอันโหดร้ายของการเมืองเมื่อเสร็จสิ้นสงครามครับประเด็นแรกที่เราต้องนำมาขยี้กันให้เห็นภาพชัดเจนก็คือแนวคิดเรื่อง delayed gratification หรือการอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับท่านผู้ฟังในทางจิตวิทยาคลินิกมีการทดสอบที่โด่งดังมากชื่อว่า Marshmallow Test ซึ่งทดสอบเด็กๆว่าสามารถอดทนรอคอยที่จะไม่กินขนมตรงหน้าเพื่อแลกกับรางวัลที่ใหญ่กว่าในอนาคตได้หรือไม่คนที่มีความสามารถในการหน่วงเหนี่ยวความพึงพอใจระยะสั้นเพื่อผลลัพธ์ระยะยาวมักจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่สำหรับกษัตริย์โกเจียนแล้วสิ่งที่พระองค์ทำมันไปไกลกว่าคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานหลายพันเท่าครับมันคือการกลืนกินยาพิษและอุจจาระเพื่อรอคอยวันที่จะได้ดื่มด่ำกับเลือดของศัตรูโกเจียนเป็นตัวแทนของคนที่มีเป้าหมายชัดเจนจนความเจ็บปวดทางกายและศักดิ์ศรีทางใจไม่อาจทำลายได้การยอมไปเป็นทาสรับใช้การยอมชิมอุจจาระเพื่อตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่ใช่การจำนนอย่างคนขลาดแต่เป็นการยอมหมอบกราบเพื่อซื้อเวลาและซื้อชีวิตในโลกของการทำธุรกิจหรือการทำงานยุคปัจจุบันเรามักจะพบเห็นผู้ประกอบการหรือผู้นำองค์กรหลายคนที่ต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤตบริษัทใกล้จะล้มละลายหรือถูกคู่แข่งรายใหญ่กลั่นแกล้งบีบคั้นจนแทบไม่มีที่ยืนหลายคนเลือกที่จะทนแบกรับอีโก้ไม่ไหวและยอมแพ้ปิดกิจการไปแต่สำหรับผู้ที่มีจิตวิญญาณแบบโกเจียนพวกเขาจะยอมกลืนเลือดยอมลดอีโก้ของตัวเองลงจนติดดินยอมไปขอร้องอ้อนวอนศัตรูยอมลดขนาดองค์กรยอมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในห้องเช่าแคบๆเพื่อรักษาลมหายใจของบริษัทเอาไว้โกเจียนสอนให้เรารู้ว่าเมื่อคุณตกลงไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดของชีวิตสิ่งเดียวที่จะช่วยคุณได้ไม่ใช่ความเย่อหยิ่งแต่เป็นความสามารถในการเอาตัวรอดและเมื่อรอดมาได้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้กลับไปเสพสุขแต่ทรงสร้างระบบเตือนความจำที่โหดร้ายอย่างการนอนบนฟืนและชิมดีขมเพื่อไม่ให้ความสะดวกสบายมาทำให้ความมุ่งมั่นจางหายไป
หากนำมาปรับใช้ในยุคนี้มันก็คือการที่เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ผลักดันให้เราต้องตื่นตัวอยู่เสมอความแค้นและความอัปยศหากบริหารจัดการให้ดีมันคือเชื้อเพลิงชั้นยอดที่ไม่มีวันมอดดับครับประเด็นที่2ที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือสัจธรรมที่โหดร้ายที่สุดของการเมืองและการใช้อำนาจนั่นคือปรากฏการณ์เสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือนกเหินฟ้าถูกยิงร่วงครับท่านผู้ฟังทำไมกษัตริย์โกเจียนผู้ซึ่งร่วมทุกข์ร่วมสุขกับหวนโจ้งและฟ้านหลี่มาตลอด20 ปีกินนอนในกระท่อมทาสด้วยกันวางแผนกู้ชาติด้วยกันถึงได้เปลี่ยนจากเจ้านายที่แสนดีกลายเป็นทรราชที่หวาดระแวงและสั่งประหารเพื่อนรักของตนเองในทันทีที่ได้อำนาจคืนมาคำตอบในทางจิตวิทยาคือความอายและความรู้สึกไม่มั่นคงครับท่านผู้ฟังเมื่อโกเจี้ยนก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าธิราชที่ทุกคนต้องก้มหัวให้พระองค์ต้องการให้ประวัติศาสตร์จดจำพระองค์ในฐานะวีรบุรุษไร้พ่ายแต่ทุกครั้งที่โกเจี้ยนหันไปสบตากับฟ้านหลี่และหวนโจ้งพระองค์จะมองไม่เห็นความเก่งกาจของตนเองพระองค์จะมองเห็นแต่ภาพสะท้อนของอดีตทาสที่เคยต้องไปตักน้ำล้างคอกม้าภาพของชายที่เคยต้องกินอุจจาระศัตรูเพื่อเอาชีวิตรอดขุนนางทั้ง2 คนนี้คือพยานปากเอกที่รู้ความลับอันน่าอัปยศที่สุดของพระองค์เป็นคนที่เคยเห็นพระองค์ในสภาพที่ต่ำต้อยที่สุดและที่สำคัญพวกเขาฉลาดเกินไปเก่งเกินไปจนโกเจี้ยนลึกๆแล้วรู้สึกต้อยต่ำเมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเขาปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์และโลกธุรกิจครับเรามักจะเห็นผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพที่ร่วมกันบุกเบิกฝ่าฟันมาด้วยกันแต่เมื่อบริษัทเติบโตเข้าตลาดหลักทรัพย์ CEO มักจะเริ่มหาทางบีบผู้ร่วมก่อตั้งยุคบุกเบิกออกไปนั่นก็เพราะเพื่อนเหล่านั้นรู้ไส้รู้พุง CEO ดีเกินไปรู้ว่าอดีตเคยล้มเหลวหรือทำเรื่องน่าอายอะไรไว้บ้างการกำจัดคนเหล่านี้ออกไปจึงเป็นการล้างประวัติศาสตร์และสถาปนาอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริงนั่นเองประเด็นสุดท้ายที่เราต้องพูดถึงคือปัญญายาณของฟ้านหลี่ศิลปะแห่งการปล่อยวางและการรู้จักพอครับท่านผู้ฟังครับในบรรดาตัวละครทั้งหมดในมหากาพย์ความแค้นนี้ฟ้านหลี่คือผู้ชนะที่แท้จริงและสมบูรณ์แบบที่สุดเขาคือสุดยอดกุนซือที่ไม่เพียงแต่รู้เขารู้เราในการทำสงครามแต่เขายังรู้จังหวะของชีวิตเขารู้ว่าเวลาไหนควรก้าวเข้าไปรับใช้และเวลาไหนควรจะหันหลังเดินจากมาฟ้านหลี่เก่งเรื่องการดูนรลักษณ์และวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์เขามองเห็นว่าโกเจี้ยนเป็นคนคอยาวปากแหลมซึ่งเป็นลักษณะของคนที่ละโมบและไร้ความเมตตาแต่สิ่งที่ทำให้ฟ้านหลี่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่การอ่านคนออกครับแต่มันคือความกล้าหาญที่จะทิ้งอำนาจวาสนาที่ตัวเองอุตส่าห์สร้างมากับมือ20 ปีมนุษย์ส่วนใหญ่เมื่อลงทุนลงแรงไปมหาศาลย่อมอยากจะเสพสุขให้ถึงที่สุดเหวินจ้งเพื่อนของเขาติดกับดักนี้จนต้องจบชีวิตแต่ฟ้านหลี่เลือกที่จะสลัดเสื้อคลุมขุนนางทิ้งพาหญิงงามหลบหนีไปใช้ชีวิตอย่างอิสระบทเรียนจากฟ้านหลี่สอนเราว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบางครั้งไม่ใช่การก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาและปกครองผู้คนแต่เป็นการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะลงจากเขาก่อนที่หินบนยอดเขาจะถล่มลงมาทับตัวเองการรู้จักถอยการรู้จักพอและการไม่ยึดติดกับหัวโขนคือสุดยอดของปรัชญาการใช้ชีวิตที่จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ครับโศกนาฏกรรมระหว่างแคว้นอู่และแคว้นเหยียบได้ปิดฉากลงแล้วพร้อมกับบทเรียนเลือดที่จารึกไว้บนแผ่นดินแต่ความกว้างใหญ่ของยุคชุนชิวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเมื่อมหาอำนาจเก่ารุ่งโรยมหาอำนาจใหม่ก็เตรียมผงาดขึ้นมาแทนที่ในตอนต่อไปเราจะกลับขึ้นไปสู่แผ่นดินภาคกลางเพื่อพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะนำพายุคชุนชิวไปสู่จุดสิ้นสุดและเปิดฉากยุคสมัยใหม่ที่โหดร้ายและกระหายเลือดยิ่งกว่านั่นคือยุคจ้านกัวหรือยุคกรณรัตน์เมื่อแว่นแคว้นที่เคยยิ่งใหญ่อย่างแคว้นจิ้นกำลังจะถูกหั่นเป็น3 ส่วนเรื่องราวของการทรยศหักหลังและการแย่งชิงอำนาจที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์จะดุเดือดขนาดไหนเตรียมตัวพบกับปฐมบทแห่งยุคสงคราม7 แคว้นได้ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ